หมอแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันสักคนฉันจะเชื่อใครดีมีคุณหมอท่านหนึ่งเคยพูดไว้ว่าอาหารมื้อเช้าเนี่ยสำคัญมากแต่บางท่านบอกว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้นคนที่ตื่นแต่เช้าเนี่ยมันต้องกินก็ต้องไปกินเอาพลังงานเก่าสะสมเริ่มชีวิตด้วยความเป็นกรดพลังงานที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดจากอาหารก็คือน้ำตาลฉะนั้นตอนเช้าฉันซัดไปเลยปลาต้องโกจิ้มนมข้นหวานน้ำตาลที่ดีเนี่ยพูดถึงเรื่องของคาร์โบไฮเดรตกินเข้าไปมันย่อยมันกลายเป็นกลูโคสแต่กลูโคสเราใช้คำว่าน้ำตาลควรกินผลไม้ก่อนเราจะได้กินอาหารน้อยลงไม่อ้วนแต่บางคนก็บอกว่ากินมื้อหลักก่อนผลไม้น้ำตาลสูงเราจะได้ดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลงแต่รู้ว่ากินก่อนไม่ดีกินหลังไม่ดีกลายเป็นไม่ได้กินเลยน้ำตาลเนี่ยก็น่าเห็นใจเขาเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าไม่ดีกับสุขภาพสมมุติว่าน้ำตาลในเลือดต่ำมากจะแบบช็อกแล้วอะแค่ลูกอมเม็ดเดียวจับใส่ปากหายได้เลยหรือแม้กระทั่งอาหารแปรรูปไม่ดีกับสุขภาพพอน้ำท่วมหาดใหญ่ประทังชีวิตได้มันช่วยชีวิตคนได้เลยนะที่ขาดไม่ได้คือเรื่องอาหารเสริมอยากจะให้หมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเลือกอาหารเสริมคนละ2ตัวแต่ละคนเนี่ยเลือกทานอะไรเพราะอะไรก็คือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่พิเศษมากๆต้อนรับปี 2026 กับ Zero6 Roundtable เจนรัติพันธ์พันพินิจค่ะใน EP นี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด4ท่านที่เคยมาออกพอดแคสต์ Doctor's Talk และ Ask Doctors เรียบร้อยแล้วแต่ในวันนี้นะคะจะมาเคลียร์ประเด็นดราม่าและพูดถึงประเด็นสุขภาพที่หลายคนยังมีความเข้าใจผิดอยู่ค่ะมีหลายคนบอกว่าหมอแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันสักคนฉันจะเชื่อใครดีในวันนี้เลยเชิญทุกท่านมานั่งแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องสุขภาพกันแบบชัดๆกันไปเลยค่ะอยากให้ทุกคนฟังจนจบนะคะเพราะว่ายากมากๆจริงๆที่จะได้คุณหมอทุกท่านมานั่งพร้อมกันแบบนี้ค่ะโดยเราจะแบ่ง Zero6 Roundtable เป็น2 EP ด้วยกันค่ะใน EP แรกนะคะเราจะเน้นเรื่องอาหารค่ะคุณหมอหลายท่านบอกว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดแต่ก็มีบางคนบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นนะการทำฟาสติ้งก็ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกันฉะนั้นเราควรจะกินยังไงให้ดีต่อสุขภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องน้ำตาลที่ทุกคนเข้าใจดีว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่มีอยู่ EP นึงที่คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วน้ำตาลดีต่อสุขภาพนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเป็นน้ำตาลชนิดไหนวันนี้เราจะมาคุยกันเลยค่ะว่าน้ำตาลแบบไหนที่ดีและที่ไม่ดีและที่ขาดไม่ได้คือเรื่องอาหารเสริมค่ะที่มีคำถามและคนสงสัยมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมกนีเซียมหรือโอเมก้า3เราจำเป็นจะต้องเสริมจริงๆไหมหรือรับประทานจากอาหารน่าจะเพียงพอแล้วก่อนที่เจนจะเข้าสู่คำถามต่างๆขอแนะนำคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญที่มาในวันนี้ก่อนนะคะเริ่มต้นที่คนแรกอาจารย์พันศักดิ์สุกระฤกษ์สูตินรีแพทย์อาจารย์เอกราชบำรุงพืชผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการหมอเอมี่เอ็มออนภัทรมงคลการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันและหมอจิมมี่สุทธิพจน์ภัทรมงคลการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันค่ะเอาละค่ะประเด็นแรกนะคะที่จะเปิดเลยก็คือเรื่องอาหารเช้าค่ะตกลงเราจำเป็นต้องกินอาหารเช้าจริงไหมนะคะก่อนหน้านี้มีคุณหมอออกมาให้ความรู้และแง่มุมต่างๆที่แตกต่างกันอย่างเช่นมีคุณหมอท่านหนึ่งเคยพูดไว้ว่าจริงๆอาหารมื้อเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่ามันสามารถช่วยลดความเสี่ยงเป็นเบาหวานได้ด้วยนะคะแล้วถ้าเราไม่กินอาหารเช้าเนี่ยสมองทำงานได้นะแต่ทำงานได้ไม่ดีแต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะคุณหมอเอมี่เคยออกมาเล่าให้ฟังถึงงานวิจัยอันนึงที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอาหารเช้าเนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับการกินอาหารทั้งวันมากกว่าแล้วว่าเรากินปริมาณถึงไหมสารอาหารถึงไหมการฟาสติ้งเนี่ยก็อาจจะมีข้อดีด้วยนะคะฉะนั้นก็เลยอยากรู้ว่าตกลงเราจำเป็นต้องกินอาหารเช้าไหมคะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับหลายๆบริบทเหมือนกันเนาะนะคะเนาะเช่นถ้าเราบอกว่าอาหารเช้าสำคัญไหมก็สำคัญเช่นสมมติว่าลูกเราเนี่ยกำลังไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กๆเนี่ยก็ต้องใช้สมองใช้พลังงานในการไปเรียนหนังสือเยอะมากๆเงี้ยคุณจะให้ลูกไม่กินข้าวหรอมันก็ไม่ได้ถูกไหมอันเนี้ยเด็กๆควรจะกินข้าวแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องเป็นข้าวที่เป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์ไม่ใช่กินข้าวเช้ามาก็มีแค่ขนมปังกับมายองเนสหรือนมข้นหวานอย่างเงี้ยก็ไม่ถือว่าเป็นมื้อเช้าถูกไหมเหมือนเป็นขนมกินเล่นนะคะชั้นอาหารเช้าคืออาหารก็ต้องแบบว่ามีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่ดีนะเนาะเป็นไฟเบอร์ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ต้องมีเหมือนกับแป้งที่เหมาะสมอย่างเงี้ยชั้นเด็กๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องไปโรงเรียนต้องใช้พลังงานใช้สมองในการจำอาหารเช้าก็ยังสัมพันธ์กับเด็กๆอยู่นะคะเนาะแต่สมมติว่าในทางกลับกันเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
แต่ตื่นเช้ามากกว่าตื่นมาก็10 โมงละอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเข้าทำงาน11 โมงเที่ยงอย่างเงี้ยแล้วบางทีเรายังไม่ได้แอคทีฟอะไรตอนเช้าเท่าไหร่แล้วก็กินข้าวตอนเย็นเนี่ยมาประมาณ3 ทุ่มแล้วอันนี้อาหารเช้าจะให้ตื่นมา 7-8 โมงเช้ากินก็คงไม่ไหวมันก็คงจะเยอะไปสำหรับคนนั้นๆนะคะเนาะฉะนั้นจริงๆต้องดูบริบทก่อนนะคะว่า1เป็นวัยประมาณไหนเนาะคุณทำงานอะไรนะคะเนาะแล้วก็ต้องใช้พลังงานตอนเช้ามากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญคุณมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่าเช่นคนไข้เป็นเบาหวานต้องกินยาลดน้ำตาลตอนเช้าแต่ถ้าคุณไม่กินอาหารตอนเช้าแล้วกินยาลดน้ำตาลคุณก็ไม่น่ารอดถูกไหมก็อาจจะตื่นมาแบบใจสั่นมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไหวหรือว่าคุณเนี่ยเป็นคนแอคทีฟตอนเช้าอย่างหมอจิมมี่อย่างเงี้ยชอบตื่นเช้ามาเล่นเวทฮึดอย่างเงี้ยเนาะแล้วไม่กินอาหารเลยอย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีแรงในการยกฉันต้องดูได้ว่า1เราเป็นใครต้องใช้แอคทิวิตี้อะไร2สารอาหารที่คุณกินถึงไหมอะไรไหม3คนไข้จะเป็นต้องใช้ยาหรือเปล่าก็ขอให้ดูรอบด้านนิดนึงค่ะแต่ว่าอันนี้คือเป็นมุมในเชิงที่ควรกินเนาะ ใช่ แต่ว่ามันมีอีกมุมนึงที่จริงๆพอเราพูดเรื่องอาหารนะคะมีหลายคนมาคอมเมนต์มากเลยว่าเนี่ยไม่กินอาหารเช้าก็มีแรงเยอะดีก็สมองไบท์จะตายเดี๋ยวนี้มันมีรีเสิร์ชมากมายที่บอกว่าทำฟาสติ้งมันดีมากเลยมันมีออโทฟาจีหรือทำให้โอ้โหการทำความสะอาดของเซลล์ตื่นมาแล้วไบรท์อดอาหารก็ดีเหมือนกันในมุมนี้หมอเอมมี่มีความเห็นว่ายังไงว่ามันดีจริงไหมแล้วมันดีสำหรับใครคะจริงๆอะค่ะก็คืออันนี้จริงๆเป็นงานวิจัยที่มาตั้งแต่ปี 1990 แล้วเนาะนะคะของทางญี่ปุ่นเขานะคะถ้าเราอดอาหารเนาะหรือฟาสติ้งเนี่ยมากพอเนี่ยร่างกายก็จะมีกระบวนการออโตฟาจีนะคะหรือว่ารีไซเคิลเซลล์นะคะที่มันแบบว่าบาดเจ็บเนาะค่ะตายไปเนาะแล้วก็เอาอันที่ยังใช้ได้อยู่มารีไซเคิลให้ใช้ได้ใหม่เนาะได้รับรางวัลโนเบลไพรส์นะคะเนาะเกี่ยวกับเรื่องของแบบเซลล์ต่างๆนะคะที่มันทำงานได้ดีประเด็นคือมีคนเอางานเนี้ยนะคะมาสับสนกับคนไข้มะเร็งนะคะเนาะว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยถ้าอดอาหารจะทำให้เกิดออโตฟาจีนะคะคือเซลล์มะเร็งตายไปนะคะเนาะแล้วคนไข้อาจจะมีชีวิตได้ยาวขึ้นประเด็นคืองานวิจัยเขาอะไม่ได้ทดสอบกับคนนะต้องบอกก่อนว่าเขาเอาตัวยีสต์อะค่ะเบเกอร์ยีสต์ก็คือคนที่ทำขนมปังอะเอายีสต์เนี่ยมาศึกษากระบวนการนะคะว่าถ้ายีสต์เนี่ยไม่ได้น้ำตาลเนาะยีสต์จะมีกระบวนการออโตฟาจีนะคะที่มันแบบว่าอดอาหารปุ๊บเซลล์อะไรที่ไม่ดีตายไปแล้วก็เซลล์ใหม่เนี่ยสามารถรีไซเคิลสร้างมาใหม่ได้วงเล็บไม่ได้ทำที่คนนะคะฉันเขาบอกว่าโอเคถ้าคุณอดอาหารในช่วงจำนวนหนึ่งแข็งแรงมากพออาจจะทำให้คุณเนี่ยมีออโตฟาจีเซลล์ใหม่เซลล์เก่าๆตายไปแล้วได้เซลล์ใหม่ที่ทดแทนได้แต่ไม่ใช้กับคนไข้หรือคนป่วยเพราะว่าถ้าคนไข้คนป่วยโดยเฉพาะคนไข้มะเร็งอ่ะปกติการกินอาหารก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วนะคะก็จะทำให้มีปัญหาในการรักษานะคะแล้วก็ขาดสารอาหารเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมวลกล้ามเนื้อต่างๆหายไปก็จะมีปัญหาสุขภาพมากกว่าที่จะอดอาหารอีกฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องดูก่อนว่าคนไข้แต่ละคนเหมาะสมไหมนะคะถ้าคุณเป็นคนแข็งแรงไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอยากจะลองอดตอนเช้าได้อยู่นะคะเนาะแล้วคุณก็ลองเปรียบเทียบสิว่าระหว่างคุณอดกับคุณกินเนี่ยอันไหนที่คุณจะทำให้รู้สึกว่าเฟรชกว่าทำพลังงานได้ดีกว่าในแต่ละวันคุณสามารถทดสอบได้เองเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วทีนี้มุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการบ้างค่ะครับผมคิดว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่จำเป็นหรือสำคัญขนาดนั้นไหมคะหรือจริงๆแล้วเนี่ยฟาสติ้งก็มีข้อดีมากๆเหมือนกันครับต้องบอกก่อนว่าการรับประทานอาหารเช้าเนาะอาจจะไม่จำเป็นสำหรับทุกคนแต่มีประโยชน์สำหรับบางกลุ่มคนนะเช่นอย่างที่คุณหมอเอมมี่บอกนะในเด็กในวัยเรียนนะเขาต้องการพลังงานนะครับให้กับเซลล์ต่างๆสำหรับสมองนะครับเพื่อการเรียนรู้ความจำซึ่งมันมีงานวิจัยด้วยแหละว่าในเด็กที่ได้รับประทานอาหารเช้าเนี่ยการเรียนรู้ความจำก็จะดีขึ้นนะครับหรือในผู้สูงอายุนะครับอันนี้มีความสำคัญเลยโดยเฉพาะโปรตีนในมื้อเช้านะครับที่ช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อนะครับอันนี้มีความสำคัญแม้กระทั่งคนที่ควบคุมน้ำหนักนะต้องการลดความอ้วนอันเนี้ยมื้อเช้าเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเป็นมื้อที่สำคัญมากนะเพราะมันมีการศึกษาวิจัยครับว่าการรับประทานอาหารเช้าโดยเฉพาะเน้นไปที่โปรตีนนะให้เพียงพอเนี่ยมันช่วยควบคุมความหิวระหว่างวันได้ดีนะครับแล้วมันก็ช่วยในเรื่องของกระบวนการเมตาบอลิซึมระหว่างวันได้ดีนะครับทีนี้เนี่ยมันมีงานวิจัยอันนึงที่ตีพิมพ์ในเซลล์เมตาบอลิซึมที่เป็นวารสารทางด้านวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับที่มี Impact Factor สูงเนี่ยเขาศึกษาวิจัยระหว่างคนที่ตื่นมาแล้วรับประทานอาหารเช้ากับคนที่ตื่นมาแล้วไม่ได้กินไปกินตอนเที่ยงเลยนะครับพบว่าคนที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเนี่ยครับจะมีการควบคุมความหิวระหว่างวันเนี่ยไม่ดี
นะการหลั่งฮอร์โมนเลปตินก็ลดน้อยลงนะที่ทำให้อิ่มนะครับการเผาผลาญระหว่างวันก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ไปมีผลไปเพิ่มการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ไขมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วแนวโน้มในการที่รับประทานอาหารเช้าเนี่ยจะดีสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักตัวนะคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินคนอ้วนนะครับแล้วมันก็จะดีในขณะเดียวกันบางคนบอกว่ามันก็มีงานวิจัยที่สคิปมื้อเช้าไม่กินเบรกฟาสต์เพราะเราก็จะอ้างว่าเฮ้ยฉันทำ IF ฉันไม่กินแล้วมื้อเช้านะครับแล้วน้ำหนักลดลงไหมลดลงนะครับแต่จะบอกว่าไอ้ที่มันน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยมันลดจากการที่เขาเหลือกิน2มื้อคือแคลอรี่ที่ลดลงนั่นเองมันคือการลดแคลอรี่นะครับนะแล้วทำไมคุณไม่ปรับมาให้ได้กินอาหารเช้าด้วยแล้วก็กินอาหารกลางวันหรือกินอาหารเย็นเราก็สามารถที่จะกินอาหารได้ครบแหละแล้วก็ทำ intermittent fasting ได้นะครับโดยที่ไม่รบกวนกระบวนการเผาผลาญต่างๆของร่างกายซึ่งมองว่ามันก็ขึ้นอยู่กับภาวะบุคคลในขณะที่บางคนอาจจะแบบว่าฉันไม่ได้กินมื้อเช้าแล้วกินแค่2มื้อแล้วกินเพียงพอนะสารอาหารต่างๆครบถ้วนเพียงพอนะครับแล้วภาวะสุขภาพแข็งแรงดีนะครับก็ไม่มีความจำเป็นก็ได้นะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าหลายคนคิดว่าเนี่ยตื่นมาเราก็อาจจะกินแค่กาแฟ1แก้วแล้วค่อยไปกินตอนกลางวันละกันจะได้ทำฟาสติ้งแต่อาจารย์บอกมาแล้วว่ามันมีงานวิจัยที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ที่บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราอดตอนเช้าเนี่ยตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ยเธอจะยิ่งหิวนะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพเราอาจจะกินตั้งแต่เช้านี่แหละแล้วอาจจะงดมื้อเย็นอาจจะดีสักกว่าด้วยซ้ำถูกไหมคะถูกต้องใช่ครับผมโอเคค่ะทีนี้อยากถามเรื่องช่วงเวลาบ้างนะคะเวลาการกินมื้อเช้าบ้างค่ะตอนนั้นที่อาจารย์พันศักดิ์ได้มาออกใน Doctor's Talk กับหมอเอมี่ใช่ไหมคะก็เคยให้คำแนะนำไว้ว่าจริงๆอาหารเช้าให้ดีเนี่ยเราควรจะกินช่วงประมาณ 7-9 โมงเช้าแล้วก็ควรจะกินให้ครบเลยนะคะแต่ก็จะมีคุณหมอบางท่านที่ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่ดีที่สุดสำหรับอาหารเช้าคือตื่นมาปุ๊บควรกินในเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงแล้วอยากจะถามอาจารย์นะคะว่าเวลาการกินอาหารเช้าเนี่ยสำคัญมากน้อยขนาดไหนแล้วเราควรจะเลือกยังไงให้สุขภาพดีสำหรับตัวเราค่ะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะนั่งมองต่อถึงเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราควรจะตื่นเวลาเท่าไหร่ถ้าบอกว่าจะกินเมื่อไหร่ต้องรู้เราจะตื่นเวลาเท่าไหร่ถ้าเรามานั่งมองถึงเรื่องรับประทานอาหารควรจะรับประทานอะไรเราต้องรู้ว่ามนุษย์เราเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมสิ่งที่เรียกว่านาฬิกาชีวิตบางคนเรียกว่านาฬิกาชีวภาพ biological clockนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะไบโอริคอลของทุกคนไม่เหมือนกันนะเพราะนั้นจะมีกรณีที่เขาเรียกว่ากรณีพิเศษเฉพาะบุคคลห้ามเอามาอ้างนะครับเวลาพูดถึงว่าเวลาเรามีทฤษฎีที่เรียกว่า80-20ถูกไหมที่พูดมันจะถูกต้อง 80%แต่ถ้าคุณเป็นกลุ่ม20คุณมาปรึกษากรณีส่วนตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันจะเกิดเรื่องคือเวลาใครก็พูดอะไรไปแล้วเนี่ยเราอยู่ในกรณีพิเศษแล้วเราบอกว่าฉันไม่เป็นนี่ใช่ไหมครับอันนั้นก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าไปชักจูงให้คนเขาทำเพราะคุณเขาอาจจะทำตามคุณไม่ได้เพราะโดยปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องการแพทย์เรากำลังพูดถึงการแพทย์นะการแพทย์จริงๆแล้วมันไม่มี alternative complementary แล้วมีการแพทย์อยู่2อย่างในโลกนี้การแพทย์ที่ได้ผลและการแพทย์ที่ไม่ได้ผลใช่แล้วการแพทย์ที่ได้ผลให้คนหนึ่งอาจจะไม่ได้ผลให้อีกคนหนึ่งก็ได้ต้องไหมครับถ้าเราเข้าใจอันนี้เราจะเลยรู้เลยว่าเวลาคุณหมอมาอธิบายเนี่ยเขาอธิบายในมุมมองเขาในมุมมองความเห็นของเขาแต่ขออนุญาตอธิบายแบบทั่วๆไปแบบ 80% ว่าเราอยู่ตามนาฬิกาชีวิตตอนเช้าเนี่ยนาฬิกาชีวิตให้เราตื่นขึ้นมาเพราะอะไรเพราะฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตมันสร้างฮอร์โมนชื่อคอร์ติซอลออกมาปลุกให้เราตื่นพอปลุกให้เราตื่นเนี่ยเราก็ต้องมีพลังถ้าเรานอนหลับมาดีทั้งคืนนั้นนะครับร่างกายก็จะสร้างฮอร์โมนแอนโดรเจนบางคนเรียกว่าเทสโทสเตอโรนออกมาในปริมาณที่ดีตอนเช้าพอดีก็จะทำให้เรามีพละกำลังมีความคิดสร้างสรรค์อยากจะออกไปสู้แล้วเอาพลังงานมาจากไหนล่ะพลังงานที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดจากอาหารก็คือน้ำตาลงั้นร่างกายเขาเตรียมตัวยังไงเขาเตรียมตัวว่าถ้าคอร์ติซอลขึ้นฉันจะไปดึงเอาอินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนควบคุมน้ำตาลขึ้นตามด้วยถูกไหมครับงั้นพออินซูลินขึ้นเราไม่กินน้ำตาลไปเขาจะเอาน้ำตาลที่ไหนไปเลี้ยงอวัยวะเรางั้นหลักการที่เรากินแป้งน้ำตาลโปรตีนและอย่างอื่นด้วยที่อาจารย์เอกราชว่าเนี่ยเข้าไปเนี่ยอีตัวน้ำตาลจะกลายเป็นพลังงานได้เลยทันทีเพื่อทำให้เราทำไปทั้งวันแล้วมันทำให้เรารู้สึกอิ่มพออิ่มเสร็จมันก็จะไม่ค่อยหิวแล้วอันนั้นก็เป็นข้อดีในเรื่องไม่อ้วนแต่ถ้าเรามานั่งมองร่างกายเราเนี่ยเวลาเรากินน้ำตาลเข้าไปตั้งแต่เช้าเนี่ยอย่างอื่นด้วยนะไม่ใช่กินแต่น้ำตาลอย่างเดียวนะครับกินได้ครบถ้วนนะแต่ผมกำลังพูดเรื่องน้ำตาลเพราะฉะนั้นน้ำตาลมันจะ
เกินมันจะเปลี่ยนไปที่เรียกว่ากรด fatty acid นะฮะคือกรดไขมันงั้นทั้งวันเนี่ยกรดไขมันมันค่อยๆสะสมถึงตอนเย็นพอถึงตอนเย็นกรดไขมันจะสูงแล้วที่สำคัญที่สุดคือเราใช้น้ำตาลเป็นพลังงานก็จะเกิดอนุมูลอิสระสูงจากการใช้พลังงานร่างกายมันก็ต้องกำจัดสิวิธีการกำจัดเขาก็คือตามกลไกของนาฬิกาชีวิตก็คือร่างกายจะผลิตอินซูลินลดลงก็จะทำให้เราไม่หิวเราก็ไม่อยากกินเพราะฉะนั้นมันเป็นดังนั้นปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะต้องเอาไอ้ไขมันที่สะสมไปทั้งวันไปเบิร์นเอาเพื่อให้เป็นพลังงานนี่คือกระบวนการร่างกายเขาทำไว้เรียบร้อยหมดเลยแล้วถ้าเกิดเรามองต่อเนาะว่าทุกคนต้องตื่นเช้าไปทำงานใช่ไหมตื่นเช้าแล้วก็บอกไม่จำเป็นต้องทานอาหารแล้วเราเอาพลังงานไหนไปทำงานคำตอบก็กลับมาว่าเราก็เอาพลังงานที่เก็บสะสมไว้ในร่างกายเอาไปใช้เพื่อให้เกิดพลังงานบางคนก็มองว่าดีซะอีกเฉยมันจะได้เบิร์นแฟตมันจะได้เบิร์นอะไรต่างๆแต่เราลองนึกนะครับว่าถ้าเราจำได้ที่เราเรียนมากระบวนการใช้น้ำตาลเป็นพลังงานเขาเรียกว่า oxidation ก็จะเกิดอนุมูลอิสระแต่ถ้าเราใช้อาหารที่เก็บไว้ส่วนจะเก็บเป็นแป้งและเก็บเป็นไขมันที่ตับเวลามันจะย้ายมาเป็นพลังงานมันเข้าอยู่ในกลไกที่ไม่ใช้ออกซิเจนซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Krebs cycle ผลโปรดักต์สุดท้ายของเสียก็คือกรดแลคติกนะครับงั้นใครที่ไม่กินมื้อเช้าเป็นประจำร่างกายก็สตาร์ทร่างกายด้วยกรดนะครับแล้วเราก็รู้แล้วว่าปัจจุบันทุกคนพยายามจะมีชีวิตที่เป็นด่างกันอยู่เพื่อที่จะมีอายุยืนยาวอะไรดีแต่เราเริ่มชีวิตด้วยความเป็นกรดนะครับแต่เพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่ค่อยมีใครพอยเอาเพราะไปมองจุดอื่นนะแต่ก็คือทุกคนต้องใช้พลังงานใช่ไหมถ้าคุณตื่น 11 โมงแล้วคุณสกิปอาหาร 7 โมงผมไม่ว่าอะไรคุณก็กิน 10 โมงไป10 เที่ยงนะแต่คนธรรมดาที่ตื่นแต่เช้าเนี่ยมันต้องกินก็ต้องไปกินเอาพลังงานเก่าสะสมเริ่มชีวิตด้วยความเป็นกรดมันก็ไม่ไหวอยู่แล้วและพอเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าถ้าคุณกินน้ำตาลหลัง 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นเนี่ยมันใช้เวลา 3 ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะกำจัดได้นะครับถ้า 2 ทุ่ม 4 ชั่วโมงถ้า 4 ทุ่ม 6 ชั่วโมงพวกเนี้ยถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะเกิดน้ำตาลสะสมสูงน้ำตาลสะสมสูงมันก็ตามมาด้วยไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดอุดตันอะไรว่ากันเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็พบว่าคนที่ทำแบบนี้ก็จะอ้วนเพราะว่าเรากินน้ำตาลเกินเข้าไปนี่ตอนเย็นเราไม่ควรจะกินเรากินน้ำตาลไปแล้วน้ำตาลมันก็เกินไปแล้วพอมันเกินไปมันก็สะสมก็พบว่าคนที่ทำแบบนี้น้ำตาลสะสมเพิ่มขึ้น 20% และไขมันลดลงน้อยไป 10% ก็แปลว่ามันอ้วนขึ้น 30% ก็เห็นกันอยู่แล้วทุกวันเลยนะครับอันนี้ตรงสูตรเลขตรงไปตรงมาเลยแต่ที่สำคัญที่คือเราต้องรู้ว่าถ้าเรากินอาหารมื้อเย็นเนี่ยช้าไปมันก็ต้องเผาผลาญใช่ไหมคืนนั้นก็นอนไม่ค่อยจะหลับอีกนะแล้วการที่ตอนเย็นเนี่ยระดับของอินซูลินลดลงเพราะร่างกายไม่ต้องการน้ำตาลนั้นมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองทำให้สมองสร้างโกรทฮอร์โมนมากขึ้นก็การแก่ชราไปเลยเพราะฉะนั้นที่ผมพูดทั้งหมดนั่นคือนาฬิกาชีวิตเพื่อป้องกันการแก่ชราก่อนวัยเพื่อจะทำให้เรามีอายุยืนอย่างมั่นคงและเป็นสุขแต่กรณีแบบนี้มันต้องอัดแอปนะอย่างเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะนอนทั้งวันก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้บางทีเคยไปบอกพ่อแม่ว่าเนี่ยเด็กๆเขาจะนอนดันให้เขาไปเรียนหนังสือไปท่องอะไรเราเคยรู้ไหมว่าช่วง10 ปีแรกของชีวิตเนี่ยฮอร์โมนเมลาโทนินมันขึ้นอย่างนี้เลยแล้วมันก็ลากไอ้โกรทฮอร์โมนตามไปนะฮะแล้วพอหลังจากนั้นเด็กก็โตเต็มที่แล้วหลังจากนั้นจะไม่นอนไม่เป็นไรอาหารก็เช่นกันที่จะเด็กเนี่ยอย่าไปขัดขวางเขาไม่ให้เขากินให้เขากินแต่ต้องให้เขาวิ่งเล่นใช่ไหมจิมมี่ใช่ไหมเดี๋ยวพอผมเห็นเขาเนี่ยหุ่นนี้มันต้องวิ่งเล่นต้องให้เด็กกินวิ่งแล้วก็นอนเพราะเดี๋ยวนี้ถ้าใครไปศึกษาเรื่องการอยากจะมีอายุยืนยาวอย่างสุขภาพดีเขาเรียกฮอร์โมนไตรแอดคือต้องมี3อย่างนี้เพื่อให้ฮอร์โมนในร่างกายสมดุลเพราะฮอร์โมนในร่างกายสมดุลพลังชีวิตก็สมดุลก็คือ1ต้องมีอาหารที่ถูกต้องเหมาะสมตามหมวดหมู่และตามเวลาอันที่2ต้องมีการออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมอันที่3ต้องนอนหลับพักผ่อนที่พอเพียงซึ่งอาจารย์2คนนี้เขาทำให้ดูเป็นประจำนะครับทีเนี้ยค่ะก็ชัดเจนมากเลยค่ะเพราะว่าคำถามที่ถามไปเนาะว่าเราควรจะกินอาหารเช้ากี่โมงเราควรไม่ควรกินอะไรแต่จริงๆแล้วมันจะต้องมององค์รวมมากกว่าแล้วก็มันไม่มีฟิกหรอกว่ากี่โมงมาแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเช่นมีคนมาถามผมอาจารย์คะหนูต้องทำงานกลางคืนแล้วหนูต้องตื่นหนูกลับไปนอนตอนเช้าหนูก็ทำอย่างนี้ไม่ได้จะทำไงคุณก็เอาว่ามื้อแรกก่อนที่คุณจะทำงานเป็นมื้อเช้าคุณซะสิใช่ไหมงั้นคุณก็กินตอนนั้นให้เต็มที่ไปแล้วคุณก็ทำงานของคุณไปพอถึงตอนเช้าคุณก็รีบหลบแดดเข้าไปก่อน
นะแล้วคุณอย่าไปกินอะไรเพราะมื้อเย็นแล้วคุณตื่นมาเมื่อไหร่คุณค่อยกินเห็นไหมคุณก็ปรับกลับ ก็เหมือน แค่ เป็น ง การตั้งนาฬิกาชีวิตให้กับตัวเองอย่างเช่นสมมติว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานตอน4 ทุ่มใช่ไหมคะเขาก็อาจจะกินมื้อแรกช่วงประมาณ6 โมง 2 ทุ่มอะไรแบบนี้ไหม ก็ คะ ได้ใช่ แล้วมื้อสุดท้ายของเขาควรจะกินกี่โมงคะ เขาคงกินก่อนที่เขาจะเลิกงานสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเพื่อให้มันออกไปให้หมด แล้วพอกลับมานอนก็ขอให้นอนจริงๆไม่ใช่ว่าเห็นว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วฉันต้องกินอีกรอบ ยิ่งแย่ใหญ่อะ ฉะนั้นเราก็ต้องหานาฬิกาชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะ ใช่ ฉะนั้นจริงๆ อันเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่หลายๆ คนคงอยากจะทำได้ก็คือตื่นมาปุ๊บกินอาหารเช้า แล้วก็พอมื้อเย็นก็กินน้อยหน่อยค่ะ ใช่ แต่ว่าด้วยชีวิตปัจจุบันเนาะ ไม่ว่าอย่างในเคสของผู้หญิงเขามีอาจจะทำงานกลางคืน แต่ว่าในคนทั่วไปบางคนตื่นมาก็อาจจะเครียดหรือว่ายังไม่หิวยังไม่อยากกิน หรือพอตกดึกอยากจะกินน้อยนะแต่เพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่อะหรือว่ามันหิวมันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเทคนิคหรือว่าวิธียังไงบ้างที่เราสามารถกินตามนาฬิกาชีวิตเพื่อให้สุขภาพดีได้ในยุคปัจจุบันที่มันไม่ง่ายเลยอะค่ะที่จริงเรื่องของในยุคปัจจุบันที่หลายๆ คนทำงานเร่งรีบหรือว่าการเดินทางที่รถติดครับผมคิดว่าแบบลองจัดตารางอาหารคือเราลองดูว่าถ้าสมมติเราสามารถกินมื้อเช้าได้มื้อเที่ยงได้ก็ควรกินนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆต้องไปกินมื้อเย็นอย่างน้อยลองจัดว่าเรากินมื้อเที่ยงมากกว่าเดิมเราจะได้กินปริมาณของมื้อเย็นเนี่ยน้อยลงถึงแม้ต้องออกไปกินกับเพื่อนๆแต่ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาหารที่เรากินในมื้อเย็นคุณภาพมันเป็นยังไงนะครับพยายามเมื่อกี้อย่างอาจารย์บอกมาว่าเรื่องของแป้งเนี้ยก็ลองลดดิมื้อเย็นเราลองกินเป็นเนื้อสัตว์มากขึ้นใยอาหารมากขึ้นโปรตีนมากขึ้นต่างๆหรือถ้ามันจะเป็นต้องกินแป้งจริงๆก็กินแป้งที่เป็นเชิงซ้อนเพราะอย่างน้อยเนี่ยน้ำตาลมันไม่ได้ขึ้นสูงมากแล้วมันค่อยๆปล่อยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของเวลาด้วยอย่างที่เมื่อกี้เราพูดกันเรื่องของนาฬิกาชีวิตถ้าสมมติคุณคิดว่าเราจะเข้านอนประมาณสัก4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มอย่างน้อยมื้อเย็นน่ะมันก็ไม่ควรแบบควรกินก่อน3 ชั่วโมงก่อนที่เราจะเข้านอนแต่ว่ามันแบบเพื่อนชวนอยู่ดึกอยู่นานอย่างน้อยก็เดินทำความสะอาดบ้านก่อนนอนก็ได้เดินรอบบ้านไปเลยแอคทีฟให้มันมีการย่อยให้มันมีเวลาของในการย่อยอาหารแล้วมันจะไม่ได้หนักจนเกินไปเพราะว่าอย่างอาจารย์ที่บอกมาว่าถ้าอาหารที่มันอยู่ในร่างกายนานหรือมากจนเกินไปตอนกลางคืนมันส่งผลกระทบต่อการนอนแน่นอนทีนี้นั่งมองนะครับเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นเคยสังเกตไหมเคยสังเกตไหมเคยสังเกตไหมครับเพราะว่าเขาทำตามนาฬิกาชีวิตเขารู้และขณะนี้ในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มมี early party กันหมดแล้วซึ่งไทยควรจะต้องตามก็คือเขาทำงานเลิก5 โมงปั๊บเขาสังสรรค์กันร้านข้างๆเลยไม่ต้องไปไกลๆแล้วพอ2 ทุ่มแยกย้ายกลับบ้านกันหมดเลยซึ่งอันนี้จริงๆน่าสนใจมากโดยเฉพาะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องโกรทฮอร์โมนด้วยค่ะใครจะไปนึกอย่างคนธรรมดาอย่างเราก็ไม่คิดว่ามันมีผลจากการกินมื้อเย็นที่หนักเนี่ยมีผลต่อการหลั่งโกรทฮอร์โมนเลยนะคะฉะนั้นมันมีเทคนิคอะไรไหมคะมีที่คุณหมอใช้ไหมคะอย่างเช่นโอเคตอนเย็นฉันจะกินแป้งให้น้อยกินน้ำตาลให้น้อยแต่มันยากเหลือเกินมันติดกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะปรับเปลี่ยนในมุมนี้มีตัวช่วยอะไรให้เขาไหมคะจริงๆก็มีก็คืออย่างที่หมอจิมมี่บอกไปแล้วค่ะว่าการกินแป้งก็คือคุณกินได้นะแต่คุณก็ต้องเลือกชนิดของแป้งไงสมมติเราบอกว่าคนไทยฉันต้องกินข้าวใช่ไหมข้าวคุณก็มีข้าวหอมมะลิข้าวธรรมดาข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสีน้ำตาลคุณมีข้าวเยอะเดี๋ยวนี้มีข้าวกขออย่างเงี้ยค่ะที่มันมีแบบดัชนีน้ำตาลค่อนข้างน้อยคุณก็เลือกกินข้าวที่เป็นเชิงซ้อนนะคะเลือกเป็นเชิงซ้อนเนาะแล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าถ้ากินข้าวยิ่งสดใหม่เงี้ยมันยิ่งแป้งเยอะอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เลือกข้าวที่มันไม่ต้องสดใหม่มากหรือว่าอาจจะหุงแล้วนะแช่ตู้เย็นแล้วค่อยกลับมารีหุงใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ดัชนีน้ำตาลในแป้งเนี่ยลดลงแล้วที่สำคัญคุณก็ไม่ต้องกินข้าวคำกับคำก็ได้อาจารย์เอกลักษณ์เคยบอกไว้อยู่แล้วว่า1คุณก็จะมีสีสันของผักก่อนนะคุณก็กินผักไปก่อนถูกไหมกินโปรตีนไปก่อนถ้าคุณกินผักกับโปรตีนไปแล้วความหิวมันหายไป 50% แน่นอนคุณจะโซยที่เหลือโซยาแล้วตามของคนไทยอันนึงของหวานไว้สุดท้ายเสมอคุณไม่ให้มาถึงปุ๊บกินของหวานอันดับแรกมันก็นะเยอะไปเรายังดูนะครับอาหารฝรั่งเนี่ยระหว่างที่เรารออาหารจริงๆเนี่ยเขาขนมปังมาเสิร์ฟเราก่อนนะเพื่อทำให้เราอิ่มไปก่อนเพราะแล้วอาหารถ้าเป็นอาหารฝรั่งเศสจริงๆถ้าเราเลือกว่าเป็นอาหารสุขภาพเนี่ยเขาขอให้จิ๊ดเดียวนั่นน่ะตอนหลังนั่นน่ะแต่ตอนแรกเราฟาดขนมปังไปแล้วแล้วก็อิ่มแล้วที่เรามามองต่อว่าเอาฝั่งจีนน่ะสังเกตไหมข้าวมาเกือบสุดท้ายแน่และถ้าเราอิ่มไปแล้วก็โอเคเขาให้กินกับข้าวนึกออกไหมฮะแล้วข้าวเขาก็ไม่กินส่วนใหญ่ผมไปถึงรอบนั้นเขาผัดผมห่อกลับบ้านทุกทีแต่คนไทยเราจะหงุดหงิดทำไมไม่เสิร์ฟข้าวสักทีทำไมข้าวมาช้าไปที่ไหนจะขอข้าวก่อนมันอยู่ที่ใจใช่ค่ะทีนี้ค่ะอยากพูดเรื่องผลไม้บ้างว่าเราควรกินผลไม้
ก่อนมื้ออาหารหรือหลังมื้ออาหารดีเพราะว่าบางคนบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะควรกินผลไม้ก่อนเราจะได้กินอาหารน้อยลงแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่อ้วนแต่อีกมุมนึงบางคนก็บอกว่าควรจะกินมื้อหลักก่อนแล้วค่อยกินผลไม้ตามไปเพราะผลไม้บางทีเนี่ยมีน้ำตาลสูงเราจะได้ดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลงนะคะมีหมอบางท่านก็บอกว่าควรจะกินอาหารพร้อมกับผลไม้ไปเลยในช่วงเวลาที่ใกล้กันภายในไม่เกินประมาณ2 ชั่วโมงให้มันไปเจอกันในท้องนะคะแล้วมันจะได้ย่อยไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจารย์เอกราชก็เคยมาออกAsk Doctorแล้วก็บอกว่ากินผลไม้อ่ะกินตอนไหนก็กินไปเถอะ ขอให้กิน ขอให้กินไปเถอะ ขอให้กิน อยู่ที่ว่าเราเลือกผลไม้ชนิดไหนมากกว่าทีเนี้ยก็เลยอยากถามเพื่อโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักอยู่อะค่ะควรจะกินผลไม้ก่อนมื้ออาหารหรือหลังมื้ออาหารอันไหนดีที่สุดสำหรับสุขภาพค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูก่อนว่าภาวะสุขภาพของเราเนาะในแต่ละบุคคลเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะไอ้การแพทย์ปัจจุบันเนี่ยมันเลยเป็นpersonalized nutrition เป็นเฉพาะบุคคลนะครับถ้าเราเน้นในการควบคุมน้ำหนักตัวควบคุมน้ำตาลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกินก่อนนะครับมันก็มีการศึกษาวิจัยว่ามันช่วยในการที่จะลด food intake คือปริมาณอาหารที่เรากินในมื้อนั้นเนี่ยลงได้ประมาณ 10-15% แล้วเจ้าพืชผักผลไม้จริงๆแล้วเมื่อกี้คุณหมอเอมมี่ได้บอกไปแล้วว่ากินผักก่อนนะคือมันเป็นเทคนิคที่เราเรียกว่า VMR นะ vegetable meat แล้วก็ rice เนาะคือกินพืชผักก่อนแล้วก็กินเนื้อสัตว์แล้วก็ตามด้วยข้าวแป้งนะครับแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้กินผักก่อนนะครับเราจะไปกินผลไม้ก่อนมื้อก็ได้นะแต่พยายามเลือกผลไม้ที่ไม่หวานจัดเพื่อให้ใยอาหารหรือไฟเบอร์โดยเฉพาะใยอาหารที่ละลายน้ำได้เนี่ยเวลามันไปเจอน้ำนะครับที่ทางเดินอาหารเราเนี่ยมันก็ทำปฏิกิริยาทำให้เกิดเจลคล้ายกับน้ำราดหน้าครับเป็นเมือกเคลือบผนังทางเดินอาหารของเราแล้วมันก็จะชะลอการดูดซึมพวกน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะครับแล้วมันก็มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำตาลได้ช่วยในการควบคุมน้ำหนักตัวของเราได้นะครับทำให้เราเนี่ยอิ่มได้เร็วขึ้นแล้วเราสามารถเลือกผลไม้กินก่อนมื้ออาหารสัก10 นาที15 นาทีอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือถ้าเราจะไปกินหลังมื้ออันนี้ในกรณีแนะนำเลยสำหรับคนที่หลังมื้อแล้วฉันอยากกินอะไรหวานๆอยากกินขนมค่ะถูกต้องครับ เราก็เปลี่ยนไปเป็นกินผลไม้นะจะเป็นมะละกอก็ได้จะเป็นสับปะรดนะครับเราจะเห็นผลไม้3อย่างเนี้ยนะเวลาเป็นผลไม้รวมในประเทศไทยเราคือมะละกอสับปะรดแตงโมถูกต้องเพราะมันให้ความหวานแล้วก็สดชื่นแล้วก็ในมะละกอในสับปะรดก็มีเอนไซม์ช่วยย่อยแล้วก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุลดความอยากหวานหลังมื้ออาหารแล้วก็ช่วยย่อยงั้นอาจารย์ถึงบอกว่ากินก่อนกินหลังได้หมดเลยมันแล้วแต่ว่าเราจะเน้นในเรื่องอะไรแต่ขอให้กินเพราะว่าทุกวันนี้พี่ไทยเรากินผักผลไม้เนี่ยน้อยรับประทานไฟเบอร์น้อยแล้วเรามัวแต่แบบกลัวฉันไปเห็นในโซเชียลว่ากินก่อนไม่ดีกินหลังไม่ดีเดี๋ยวขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุนู่นนี่นั่นอะไรแบบทำให้เราแบบงั้นฉันจะกินตอนไหนดีกลายเป็นไม่ได้กินเลยเพราะทุกวันนี้เราก็กินไม่พออยู่แล้วน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถกินก่อนได้หรือจะกินหลังก็ได้จริงๆแล้วมันมีข้อดีทั้งคู่เลยมันแล้วแต่ที่จะมองแล้วก็โดยเฉพาะสมมติมื้อนั้นเรามองไปเนี่ยมันแทบไม่มีผักเลยงั้นเธอกินผลไม้ซะก่อนสักนิดนึงดีไหมอย่างน้อยเราได้ไฟเบอร์นะคะแล้วก็ทำให้การดูดซึมอาหารอะไรต่างๆนานามันช่วยด้วยนะคะเรื่องลดน้ำหนักด้วยเนาะแล้วก็มื้อเย็นไม่ใช่แค่มื้อเย็นหรอกค่ะทุกมื้อเที่ยงอย่างเงี้ยพอเรากินข้าวเสร็จทุกคนจะต้องเดี๋ยวไปซื้อน้ำปั่นกันสักหน่อยแล้วกันไปซื้อชานมกันสักหน่อยกันแล้วกันไปซื้อผลไม้แล้วกันค่ะอันนั้นน่าจะดีกว่ามันเป็นใจในที่ผมบอกพวกนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาใจออกเนี่ยเราเอามาบอกที่ควรจะเป็นเพราะว่าใจนี้ไม่ว่าพูดทฤษฎีอะไรจะไม่เอาก็จบแล้วนะครับนะทีนี้ก็จะเคยบอกทริคเพราะว่าคนไข้ผมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนไข้พวกวัยทองจริงไหมคนไข้วัยทองนี่จะคุมน้ำหนักค่อนข้างจะยากแล้วก็มีสังสรรค์ต่อสิ่งที่ผมทำก็คือเดี๋ยวใจกระถ้าเปลี่ยนจันแย้งเลยว่ามนุษย์เนี่ยจะอิ่มมันมีอยู่ประมาณ 2-3 กรณีที่1เนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดถึงระดับหนึ่งเขาจะบอกว่าพอเหอะนะนี่จะแต่ก็ยกเว้นใครไม่ยอมเพราะกินบุฟเฟ่ต้องกินให้คุ้มกันคนละเรื่องนะครับผมไม่เอาด้วยนะก็คือถ้าเกิดเป็นไปตามธรรมดาพอระดับน้ำตาลถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะบอกว่าเราอิ่มแล้วก็อันที่2ก็คือถ้ากระเพาะมันขยายได้ถึงอีกระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะบอกอิ่มเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่อาจารย์เอกราชบอกเห็นไหมเรากินผักก่อนก็ได้กินผลไม้ก่อนก็ได้กินขอให้มันขยายกระเพาะพอขยายสักทีนะพอถึงตอนข้าวมันก็เข้าไปได้น้อยนั่นก็แรกแต่ทริคที่
ส่วนใหญ่จะทำนะอาจารย์เอกราชช่วยย้อนแย้งด้วยว่าหรือน้อง2 คนเนี่ยว่าเราอิ่มเนี่ยส่วนใหญ่อิ่มไขมันเร็วกว่าอิ่มอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มสตาร์ทมื้อด้วยไขมันเช่นถ้าเมื่อคุณกินสลัดเอาน้ำมันใส่เข้าไปนะหรือถ้าเกิดจิมมี่บอกว่าให้ไปกินหมูกระทะเนี่ยกินปลาหมึกเยอะๆหน่อยไขมันเยอะๆหน่อยเดี๋ยวมันก็อิ่มนะคือไขมันได้กินปั๊บมันอิ่มเลยแล้วแต่ก่อนภรรยาชอบบอกว่าเนี่ยสามีตัดกำลังเป็นประจำก็คือเขาชอบกินของบางทีเยอะๆนะผมไม่ได้สั่งของมันๆให้กินกิน2 จานอิ่มแล้วจะเลิกเคยสังเกตไหมเวลาเรากินของประมาณแป๊บเดียวก็อิ่มมันอาจจะรู้สึกว่าเลี่ยนด้วยแล้วถ้าเรานั่งมองนะเขาบอกว่าถ้าเรากินไขมันเป็นคีโตเจนิกใช่ไหมเอมี่ใช่ค่ะถูกต้องไหมคีโตเจนิกมันดีในมื้อเย็นด้วยนะเห็นไหมทุกคนอยากกินคีโตเจนิกมื้อเย็นเนี่ยคุณกินไขมันสิกินแล้วอิ่มด้วยแต่ใจจะกินข้าวกับหวานผมไม่เกี่ยวแล้วผมสู้ไม่ไหวจริงๆแล้วพอพูดถึงเรื่องไขมันนะครับเสริมอาจารย์หมอพันศักดิ์นิดนึงคือมันมีงานวิจัยโดยเฉพาะถ้าเราเลือกไขมันดีนะครับพวกโอเมก้า 9เนาะหรือไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวนะจากน้ำมันมะกอกนะจากอะโวคาโดที่ฮิตฮอตกันเนี่ยพวกเนี้ยมันสามารถที่จะกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่า GLP-1 กลูคากอนไลเปปไทด์ 1 ที่กำลังฮิตฮอตป๊อปปูล่ากันเนี่ยไอ้ฮอร์โมนเนี้ยช่วยในการควบคุมน้ำหนักตัวจริงๆแล้วอาหารมันก็มีฤทธิ์เหมือนยาแหละแต่มันออกฤทธิ์ได้ไหมเฮ้ยไม่ได้แรงเท่ากับยาแต่เราสามารถกินมันแล้วมันทำให้การหลั่งฮอร์โมนเหล่านี้เป็นไปตามฟิสิโอโลจีสรีระวิทยาของร่างกายในการควบคุมความหิวได้ด้วยมันก็มีส่วนช่วยพูดว่าไงกินน้ำอะโวคาโดปั่นก่อนกินอาหารเนี่ยน่าจะดีได้หรือน้ำมันมะกอกอย่างเงี้ยใส่ลงไปเราไม่จำเป็นต้องมองแค่น้ำสลัดอย่างเดียวทุกวันนี้บางทีอาจารย์แบบเฮ้ยเอาตั้งโต๊ะอาหารไว้เรากินแกงจืดซุปก็ใส่ลงไปตักใส่ลงไปอันนี้เป็นไขมันดีที่ดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดกระตุ้น GLP-1 เนาะช่วยในการลดการอักเสบเรื้อรังของร่างกายได้ดีก็แปลว่าจริงอยากพูดเรื่อง GLP-1 มากค่ะเพราะหลังๆมาเนี่ยไม่สั้นๆอันนี้สั้นๆนิดเดียวในเชิงอาหารเพราะเดี๋ยวนี้เราคิดมากเนาะพวกอุปกรณ์ฉีด GLP-1 ก็คือทำให้เราอิ่มเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วมันมีอาหารทางธรรมชาติที่ทำให้เราอิ่มเร็วได้เหมือนกันเธอแค่ต้องกินนั่นก็คืออาหารที่เป็นไขมันดีโอเมก้า 9แล้วกลุ่มพรีไบโอติกบางอย่างก็ช่วยนะเช่นพวกอินูลินอย่างเงี้ยที่เราพบในพืชผักทั้งหลายแหละพวกนี้มันก็จะไปกระตุ้นดูโอนินัมเซลล์ลำไส้เล็กส่วนต้นในการผลิต GLP-1 ได้ด้วยโอเคค่ะถ้าอยากจะเพราะว่าอันเนี้ยสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจมากเลยอยากจะให้ลองยกตัวอย่างอาหารได้ไหมคะอาจจะแบ่งกันก็ได้ว่าในเชิงอันไหนที่ไขมันดีเยอะๆแล้วช่วยกระตุ้น GLP-1 ได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงในมุมของเมื่อกี้ที่บอกไปว่าพรีไบโอติกที่เขาสามารถจดแล้วก็ซื้อแล้วก็สามารถรับประทานตามได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเริ่มต้นที่พรีไบโอติกก็ได้ค่ะว่าขอแนะนำหน่อยว่าอาหารอะไรที่เป็นพรีไบโอติกเขาสามารถรับประทานได้เป็นแหล่งของพรีไบโอติกที่กระตุ้น GLP-1 เนาะก็คือเป็นแหล่งพวกอินูลินนะฟรุกโตโอริโกแซคคาไรด์พวกนี้นะครับก็พบมากในพวกหัวหอมนะครับพวกหน่อไม้ฝรั่งบางคนแบบไม่รู้อันนี้หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนอกจากบูสต์กลูตาไทโอนแล้วเนี่ยมันจะเป็นแหล่งของพรีไบโอติกที่ดีที่โปรไบโอติกมากินพรีไบโอติกแล้วมันผลิตสิ่งที่เราเรียกว่าโพสต์ไบโอติกกรดไขมันสายสั้นๆนี่แหละครับที่จะไปออกฤทธิ์ออกเดชทำให้ลำไส้มันหลั่ง GLP-1 แล้วก็มีส่วนช่วยในการทำให้เราอิ่มได้นานแล้วควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือไปเพิ่มความไวของอินซูลินในการเก็บน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ได้ดีขึ้นโอเคงั้นขอให้หมอเจมี่ยกตัวอย่างเรื่องไขมันดีหน่อยแล้วกันค่ะไขมันดีอาหารแบบไหนบ้างที่มีไขมันดีแล้วสามารถกระตุ้น GLP-1 หรือว่าฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วที่จริงเมื่อกี้อาจารย์เอกราชก็พูดมาหมดแล้วเป็นพวกแบบน้ำมันมะกอกน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยอย่างตัวผมเองผมขี้เกียจไม่มีเวลามากินสลัดมันเรามีเวลาน้อยกรอกเลยครับกรอกเลยค่ะอย่างนี้ดื่มเลยเหรอคะไม่แบบช้อนแต่ว่ากรอกน้ำมันมะกอกผมแนะนำเพิ่มไอ้กรอกเนี่ยถูกต้องเลยนะแต่กินเข้าไปเนี่ยบางทีถ้าเป็นคนธรรมดากินไม่ลงบีบมะนาวลงไปหน่อยนะโอ้โหอร่อยโคตรอร่อยเลยส่วนมากผมเป็นคนที่ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วผมต้องการอะไรที่แบบเร็วแล้วอิ่มแล้วมันอยู่นานเราจะได้ไม่ต้องหิวกรอกเลยครับผมก็กรอกแต่ก็ดูปริมาณด้วยเนาะว่าไม่ใช่แบบโหกรอกเป็นขวดแคลอรี่มันก็เกินนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของน้ำมันดีเนี่ยมันก็ช่วยผลิตเรื่องของ GLP-1 ที่มาควบคุมเรื่องของความหิวคือคนเราส่วนมากที่มาใช้เรื่องของยาต่างๆเนี่ยคือมันขึ้นกับใจอย่างที่อาจารย์บอกคือใจเราควบคุมไม่ได้เราเลยต้องใช้ยาหรืออะไรมาเป็นตัวช่วยถ้าเราคุมเรื่องของใจเราได้เราคุมเรื่องของความอยากของเราได้แล้วเรามาปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมการกินจริงๆมันอาจจะดีกว่าจากการใช้ยาด้วยซ้ำ
เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้พูดถึงการกินน้ำตาลช่วงตอนเช้าอะค่ะ ตอนเจนฟังเจนก็นึกถึงว่าหลายคนจะเข้าใจผิดไหมนะว่าน้ำตาลที่อาจารย์หมายถึงคืออะไร ฉะนั้นตอนเช้าฉันซัดไปเลยปลาต้องโกจิ้มนมข้นหวานกิน โอ้โหน้ำปั่นไปเลยเพราะอาจารย์บอกกินได้นะคะ วันนี้เราเลยจะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องน้ำตาลกันค่ะ เพราะว่าในวันที่ 14 สิงหาคมปี 2025 เนี่ยมันมีรายการพอดแคสต์สุขภาพ 2 อันออนแอร์พร้อมกันนะคะแล้วก็ใน EP หนึ่งเนี่ยรายการหนึงบอกว่าโอ้น้ำตาลเนี่ยเป็นตัวร้ายนะคะก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายมากมายแต่ในอีกพอดแคสต์หนึ่งพูดถึงอีกแง่มุมของน้ำตาลบอกว่าจริงๆน้ำตาลเนี่ยมันคือพลังงานชั้นเยี่ยมเลยนะเราสามารถกินน้ำตาลได้แต่ขึ้นอยู่กับว่ากินชนิดไหนนะคะทำให้หลายคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่ได้ดูคลิปเต็มฟังแค่สั้นๆเฮ้ยน้ำตาลเนี่ยนะดีต่อสุขภาพพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะคะวันนี้เลยอยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายโดยเฉพาะอาจารย์เอกราชนะคะเพราะว่าอาจารย์เอกราชก็คือได้เป็นหนึ่งในนั้นที่ออกมาพูดแล้วนะคะแต่ว่าตกลงน้ำตาลที่มันดีต่อสุขภาพเนี่ยมันคืออะไรแล้วน้ำตาลที่เราควรจะหลีกเลี่ยงคือแบบไหนคะอยากจะให้อธิบายให้ชัดเลยคนจะได้หลีกเลี่ยงให้ถูกแล้วก็รับประทานน้ำตาลที่ดีให้ถูกต้องด้วยจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่น้ำตาลทุกสารอาหารแหละอาจารย์จะบอกว่ามันเราไม่ได้ดูแค่ชนิดอย่างเดียวหรือปริมาณเราต้องพิจารณาควบคู่กันไปทั้งชนิดและปริมาณจริงๆแล้วเรื่องของนิวทริชั่นเนี่ยอันนี้ให้โดยหลักการเลยเนาะชนิดปริมาณช่วงเวลาที่กินอันนี้แหละ3เสาหลักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเพราะเราบอกว่าชนิดโอ้โหดีมากเลยเรากินขนมปังโฮลวีตไม่น้ำตาลในเลือดจะไม่ขึ้นสูงเท่าขนมปังขาวแต่เราฟาดทีนึงนึกว่าไปให้อาหารปลาเป็นนึกออกไหมครับมันเยอะเกินมันก็ไม่ดีอีกนะเหมือนน้ำมันเมื่อกี้ที่หมอจิมมี่บอกว่าโอ้ยเนี่ยดีกับสุขภาพโอเมก้า9แต่ซัดทีนึงเป็นแกลลอนมันก็ไม่ดีแคลอรี่ก็มากเกินแล้วมันต้องพิจารณาควบคู่กันไปชนิดและปริมาณน้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าเห็นใจเขาเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าไม่ดีกับสุขภาพจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เรารับประทานด้วยนอกจากที่จะว่ากันถึงเรื่องของชนิดของน้ำตาลคือปริมาณอันเนี้ยมันจะต้องควบคู่กำกับกันเสมอนะครับไม่ใช่ว่ามันเลวร้ายกับสุขภาพนะอาจารย์มองว่ามันขึ้นอยู่กับสภาวะมากกว่าเอาง่ายๆเลยเช่นสมมุติว่าคนไข้เป็นเบาหวานมีภาวะไฮโปไกลซีเมียน้ำตาลในเลือดต่ำมากเขาจะแบบช็อกแล้วอะแค่ลูกอมเม็ดเดียวน้ำตาลเป็นก้อนเลยเนี่ยจับใส่ปากเขาเป็นไงครับฟื้นเลยหายได้เลยนั่นแหละคือแบบเฮ้ยมันช่วยชีวิตคนได้เลยนะหรือแม้กระทั่งอาหารแปรรูปที่เรากลัวกันเนี่ยเป็นไงครับเราบอกไม่ดีกับสุขภาพพอน้ำท่วมหาดใหญ่เราเอาอาหารแปรรูปไปช่วยคนจะอดตายแล้วประทังชีวิตได้เห็นไหมครับนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพมากกว่ามันไม่มีอะไรดีอะไรเลวเนาะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเหมาะหรือไม่เหมาะนะเราต้องพิจารณาทั้งชนิดและปริมาณนะครับแล้วถ้าน้ำตาลเนี่ยถ้าเรามองมันขึ้นอยู่กับว่ามันมาจากอะไรด้วยถ้าเราแบบเฮ้ยเอาน้ำตาลที่เราพูดส่วนใหญ่เนี่ยเราหมายถึงน้ำตาลทรายเนาะที่เป็นแบบมีกลูโคสมีฟรุกโตสอย่างเงี้ยเราเติมเข้าไปอยู่ในเครื่องดื่มสำเร็จรูปพร้อมดื่มทั้งหลายแหล่อันเนี้ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้รับโอกาสเกินนะจากน้ำตาลที่เราได้รับเข้าไปมากเกินแล้วก็ส่งผลกระทบเกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดการสะสมนะเป็นไขมันสะสมในร่างกายของเรานะเพิ่มเติมเข้าไปเนาะซึ่งไอ้น้ำตาลเนี่ยถ้าเรากินน้ำตาลโมเลกุลเดียวๆเลยคือพวกกลูโคสอย่างเงี้ยแน่นอนได้รับเข้าไปเยอะๆมีโอกาสที่ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเร็วตับอ่อนทำงานหนักในการหลั่งอินซูลินนะครับถัดมาเป็นน้ำตาลทรายมันก็เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่เนาะโอกาสในการเกิดผลกระทบผลเสียนะกับสุขภาพถ้าเราได้รับปริมาณมากเกินนะอันนี้ในแง่ของที่ผลเสียเนี่ยคือเรากินเยอะเกินน้ำตาลทรายเนี่ยนะมันก็มีทั้งกลูโคสและฟรุกโตสเนาะและแหล่งที่มาอันนี้ก็สำคัญเพราะบางทีเราบอกว่าน้ำตาลฟรุกโตสไม่ดีนะโดยเฉพาะแหล่งที่มาจากฟรุกโตสคอนไซรัปที่เขาสกัดมาแล้วก็จากข้าวโพดแล้วก็มาเติมในอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่มทั้งหลายแหล่อันนี้โอกาสในการที่จะทำให้เจ้าฟรุกโตสนั้นเนี่ยส่งผลเสียกับสุขภาพเนี่ยมันก็สูงมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเรากินจากผลไม้ไม่หวานจัดอย่างน้อยผลไม้เนี่ยมันมีอยู่สองส่วนที่ช่วยลดผลกระทบที่ไม่ดีกับน้ำตาลก็คือไฟเบอร์ที่ชะลอการดูดซึมน้ำตาลและอาจารย์ถึงบอกผลไม้เนี่ยมีให้กินไม่ได้มีให้ดื่มไม่มีให้ดูดื่มแล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าน้ำผลไม้ไม่ดีถ้าคนแบบเนี่ย
ไม่มีอาหารประทังชีวิตแล้วอะ น้ำผลไม้ หรือ ก็ช่วย คนไข้สมมุติคนไข้มะเร็งกินอะไรไม่ค่อยได้ กินน้ำไป เฮ้ย ดี น้ำผลไม้ก็กลายเป็นช่วยชีวิตเขาได้นะ ในขณะที่เราสุขสมบูรณ์ดี เรากินเข้าไปเยอะๆ เราก็แย่ เราก็แย่ได้เห็นไหมครับแล้วถ้าเรากินเนี่ยผลไม้เรากินน้ำตาลจากผลไม้โอเคบางคนกลัวมากเป็นฟู้ดโฟเบียนะครับเพราะกลัวว่าเฮ้ยฟรุกโตสจะได้รับมากเกิน จริง ๆแล้วเนี่ยน้ำตาลจากผลไม้ถ้าเราเลือกผลไม้ที่มันไม่ได้หวานจัดฟรุกโตสไม่ได้มีอยู่เยอะนะครับผลกระทบที่ไม่ดีกับสุขภาพเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากนะครับเพราะว่าในผลไม้เนี่ยมันมีไฟเบอร์เนาะหรือใยอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟโตเคมีคอลหรือสารพฤกษเคมีที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบนะครับที่อาจจะเกิดผลไม่ดีจากน้ำตาลฟรุกโตสที่เราได้รับเข้าไปเยอะๆแล้วถ้าเรากินผลไม้นะครับเรากินแบบทั้งผลเลยนะไม่ได้แปรรูปหรือแบบเฮ้ยเป็นน้ำผลไม้นะถ้าเรามีภาวะสุขภาพที่ดีนานๆกินทีได้แต่ถ้าเรามีน้ำหนักเกินหรือเป็นเบาหวานอันนี้ควรจะลดละเลี่ยงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเราสามารถเลือกรับประทานได้ในโควต้าที่เราได้รับในแต่ละวันนะครับก็คือไม่เกิน6ช้อนชาหรือ24กรัมนะครับนะแล้วเราก็ต้องสังเกตฉลากโภชนาการอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเนาะมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยถึงขั้นที่ว่าแบบไม่ดีเลยกับสุขภาพนะครับแต่ถามว่าเราไม่กินได้ไหมน้ำตาลได้นะแต่เราไม่กินคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งไม่ได้เราไม่กินน้ำตาลเรากินคาร์โบไฮเดรตเรากินข้าวแป้งมันยังมีโมเลกุลน้ำตาลอยู่มันก็ย่อยสลายกลายเป็นน้ำตาลให้พลังงานให้กับเซลล์ในร่างกายของเราอยู่ดีเพราะว่าหลายคนชอบสับสนระหว่างน้ำตาลกับแป้งใช่ไหมคะเดี๋ยวอยากให้หมอจิมมี่ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยละกันเพราะหลายคนคิดว่าน้ำตาลคือตัวร้ายคือน้ำตาลที่แบบเป็นตัวร้ายเนี่ยมันเป็นน้ำตาลเติมแต่งน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลที่เราใส่ในเครื่องดื่มต่างๆน้ำอัดลมพวกนี้เนี่ยไม่ดีต่อร่างกายแน่นอนนะครับเนาะแต่น้ำตาลที่มันดีเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของคาร์โบไฮเดรตคือแป้งที่ดีแป้งที่ไม่ขัดสีเนี่ยพอเรากินเข้าไปมันย่อยมันกลายเป็นกลูโคสแต่กลูโคสเราใช้คำว่าน้ำตาลทุกคนก็เลยเข้าใจว่าเอ้าน้ำตาลที่มันมาจากแป้งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีสิแต่อันเนี้ยมันคือคำศัพท์ภาษาไทยมันซ้อนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคนทั่วไปหรือคนที่เป็นโรคการกินคาร์โบไฮเดรตหรือการกินแป้งที่ไม่ขัดสีที่มีน้ำตาลต่ำเนี่ยมันยังดีต่อร่างกายทุกเซลล์เรายังต้องใช้อยู่ดี น้ำตาลอยู่ดีใช่อันนี้ต้องใช้เป็นพลังงานก็เป็นพลังงานชั้นเยี่ยมด้วยใช่ไหมคะ ใช่ เพราะว่าจริงๆอันเนี้ยดีมากเพราะเมื่อกี้ทุกคนน่ะประสานเสียงกันว่ากลูโคสมันคือน้ำตาลใช่แล้วเพราะว่าใน EP นั้นนะคะมันมีอยู่ EP นึงที่เราทำใน Doctor's Talk แล้วพูดเรื่องอาหารแล้วพอเราพูดเนี่ยน้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วมันดีต่อสุขภาพนะแล้วก็จริงๆมีการพูดคุยด้วยว่าผู้ป่วยมะเร็งที่รับประทานอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วให้เขากินไปเถอะเพราะว่ามันทำให้เขามีแรงหลายคนเลยบอกเฮ้ยจะบ้าเหรอคนเป็นโรคคนร่างกายอ่อนแอให้เขาไปกินน้ำตาลให้เขาไปกินแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากจะให้พูดดังๆชัดๆหน่อยค่ะว่าถ้าคนที่เป็นโรคร่างกายอ่อนแอหรือเป็นมะเร็งอยู่อย่างเงี้ยค่ะสามารถกินน้ำตาลในรูปแบบไหนได้บ้างจริงๆต้องบอกก่อนว่าคนไข้มะเร็งอะค่ะที่เราให้เรื่องของโภชนาการเนาะเราต้องการ3สิ่งหลักเนาะสิ่งแรกคือป้องกัน malnutrition หรือการขาดภาวะขาดสารอาหารเพราะเขากินไม่ถึงอันนี้สำคัญมากๆเนาะกรณีที่2ก็คือป้องกันการสลายของกล้ามเนื้อเพราะครัวคุณกินไม่ถึงปุ๊บกล้ามเนื้อคุณสลายเนี่ยคุณก็จะไม่ค่อยแข็งแรงละเราไม่ว่าคุณจะได้รับยาอะไรไม่ว่าจะเป็นคีโมไม่ว่าจะเป็นการฉายแสงคุณก็ได้ผลกระทบต่อการรักษาค่อนข้างเยอะนะคะส่วนอันที่3เนี่ยก็อยากบอกแล้วว่าการรักษาอยากให้แข็งแรงเพื่อที่จะทำให้ side effect ของการรักษามันน้อยหน่อยอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญของคนมะเร็งเนาะชั้นคนไข้มะเร็งต้องบอกก่อนว่ามีหลายเขาเรียกสเตจเนาะสเตจแรกๆอาจจะแข็งแรงดีไม่มีปัญหากับสเตจท้ายๆก็คือแบบคนไข้กินอะไรไม่ได้เลยคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลาชั้นที่เราพูดกันถึงใน EP นั้นนะเราหมายถึงคนไข้ที่แบบร่างกายอาจจะ1ได้รับการรักษาแล้วมีคลื่นไส้อาเจียนค่อนข้างเยอะหรือว่า2คนไข้เป็นมะเร็งค่อนข้างหนักแล้วค่ะแล้วเขากินอะไรไม่ค่อยได้แล้วน้ำหนักลดลงเพราะต้องเข้าใจว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยเขาต้องการพลังงานมากกว่าคนทั่วไปประมาณ 50% เลยค่อนข้างเยอะมากๆเนาะฉะนั้นการที่ทำให้สมมติแต่ก่อนเนี่ยเจนลองคิดสภาพเจนกินข้าว1จานก็อิ่มอ่ะเจนต้องกินข้าวจานครึ่งเพื่อให้ได้น้ำหนักเท่าเดิมมันยากมากๆเนาะไม่ใช่ง่ายๆฉะนั้นกินอะไรก็ได้ขอให้คุณกินเข้าไปเหอะในตอนแรกเพื่อทำให้คุณเนี่ยได้สารอาหารเพียงพอเหมือนที่อาจารย์เอกราชบอกไปว่าคนไข้เบาหวานขนาดนั้นน่ะน้ำตาลต่ำอะไรก็ได้เหอะทำให้มันมีน้ำตาลให้มันรอดก่อนคนไข้มะเร็งก็เหมือนกันอะไรก็ได้ที่คุณกินได้เข้าปากได้เราได้พลังงานโอเค
ณตอนแรกแต่ถ้าคนไข้สุขภาพดีแล้วเนาะน้ำหนักเริ่มถึงแล้วคุณค่อยไปดูว่าอะไรที่มันเหมาะแล้วสมกับคนไข้อีกทีหนึ่งผมที่จิมมี่บอกถูกต้องมาเวลาคุณหมอทั้งหลายก็พูดกันถึงเรื่องน้ำตาลเนี่ยเขานึกถึงกลูโคสกันทุกคนแล้วแต่ชาวบ้านจะไปนึกถึงอะไรอยู่นั้นอย่างเช่นผมเคยบอกว่าเฮ้ยคุณกินข้าวเนี่ยดีกว่าคุณกินของหวานนะใช่ไหมอย่างที่ตะกี้เนี่ยคนทั่วไปเช้าขึ้นกินปลาท่องโกกับนมข้นหวานเนี่ยอันนี้อันตรายมากแต่ถ้าเกิดคุณกินข้าวผัดกะเพรานะครับแล้วใส่ผัดผักไปอีกอันนึงอย่างเงี้ยกับแกงจืดอีกสักอันเนี่ยไอ้แป้งจานนั้นไม่เป็นอะไรหรอกเพราะมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนิดหน่อยนะมันบางทีต้องเข้าใจให้ได้ว่าเวลาเราบอกว่าน้ำตาลอย่าให้เกินก็คือน้ำตาลที่มาจากแป้งนะครับแต่น้ำตาลที่มาจากอย่างอื่นๆนี่เราไม่แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นที่อันตรายที่สุดโดยเฉพาะในเครื่องดื่มเนี่ยนะครับอย่างเช่นเรากินกาแฟอเมริกาโน่อย่างเงี้ยโอเคการไหลเวียนดีแต่พอเริ่มครีมเทียมซึ่งไม่ค่อยจะดีแล้วน้ำตาลที่คุณภาพไม่ดีอันนี้อันตรายมาแล้วทีนี้อยากพูดถึงอีกประเด็นเรื่องอาหารเหมือนกันค่ะเพราะว่ารู้สึกเมื่อกี้เคลียร์แล้วเรื่องน้ำตาลเรื่องแป้งแล้วแต่เขาบอกว่านมเนยชีสแย่ต่อสุขภาพมากๆไม่ดีเลยแต่ว่าทั้งนมทั้งชีสจริงๆแล้วมันก็มีโปรตีนสูงแคลเซียมสูงดีต่อกระดูกดีต่อระบบภูมิคุ้มกันนี่นาตกลงมันดีหรือไม่ดีกันแน่คะคือเรื่องของชีสเนี่ยชีสก็มันมีโปรตีนเนาะมันได้ประมาณ5 กรัมนะครับเนาะแล้วก็มีไขมันอิ่มตัวด้วยนะครับนอกจากโปรตีนไขมันแคลเซียมก็มีเหมือนกันประมาณ230 กรัมและมีโซเดียมด้วยนะครับประมาณ100 กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าทางอาหารมันดีแต่มันขึ้นกับว่าชนิดชีสของคุณกินแบบไหนนะครับเนาะชีสที่ดีอย่างเช่นคอตเทจชีสนะครับเฟต้าชีสอย่างเงี้ยไขมันอิ่มตัวมันน้อยกว่าแล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าเราแนะนำชีส1 ครั้งเนี่ยประมาณ1 แผ่นคือประมาณ20 กรัมควรไม่กินเกิน2 แผ่นต่อวันคือประมาณ40 กรัมคือบางคนกินชีสเล่นดูทีวีไปกินชีสไปอย่างเงี้ยคุณกินปริมาณเท่าไหร่แล้วอย่างที่บอกไปคือชีสเป็นไขมันอิ่มตัวเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไขมันอื่นด้วยเพราะคุณกินไขมันตรงนี้เรียบร้อยแล้วถ้าคุณกินพร้อมกับอาหารที่เป็นไขมันสูงเหมือนกันคนไทยกินเฟรนช์ฟรายกับอะไรโรยชีสข้างหน้ามันอร่อยมากมันมากมันเยี่ยมมากแต่ชีสมีไขมันแล้วเฟรนช์ฟรายอีกทอดเอาไปอีกมันยิ่งเกินเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นปัญหาต่อสุขภาพแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพปริมาณกินกับอะไรเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ควรกินกับอาหารอย่างนั้นก็ไปกินกับโปรตีนไปกินกับใยอาหารอันนี้จะดีกว่าอันนี้คือชีสที่ดีต่อสุขภาพแล้วชีสที่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่บางคนอาจจะยังเข้าใจผิดคิดว่ามันดีมีไหมคะมันจะมีชีสที่เป็นแผ่นๆใช่ไหมชีสเป็นก้อนอีกอันนึงก็คือชีสที่โรยเป็นซอสชีสที่โรยเป็นซอสนี่คือปรุงแต่งนะจ๊ะน้ำตาลเยอะนะคะโซเดียมยิ่งดับเบิลนะจ๊ะแล้วเด็กๆชอบกินอันนั้นก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพในอนาคตได้เหมือนกันเพราะมันปรุงแต่งเยอะเกินตัวชีสธรรมชาติมันไม่ค่อยมีปัญหามากแต่ปัญหามากมันคือว่าไปปรุงแต่งแล้วก็กินเยอะเกินไปเหมือนกับนมเหมือนกันคือนมที่มานมโคอย่างเงี้ยที่เป็นธรรมชาติจริงๆคุณค่าทางอาหารมันค่อนข้างดีมากสำหรับคนทั่วไปเนาะแล้วพูดถึงว่าคนที่มีสุขภาพดีคนที่มีสารย่อยแลคเตสต่างๆเนี่ยโอ้ดีนะครับเนาะแต่นมปรุงแต่งล่ะนมที่เราให้เด็กๆกินเคยกินไหมตอนสมัยเด็กๆที่เป็นนมถุงช็อกโกแลตหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้น้ำตาลปรุงแต่งมันเยอะมากนะถุงนึงคือแบบประมาณ11 กรัมอย่างอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์อีกแล้วบอกว่าต่อวันนึงเราควรกินน้ำตาลแค่6 ช้อนชาต่อวัน14 กรัมในถุงนึงมัน4 ช้อนชาแล้วนะแทบจะหมดโควต้าเลยเขาจะหมดโควต้าแล้วเราบอกว่าอุ๊ยเด็กต้องกินนมทุกวันกินนมช็อกโกแลตทุกวันเลยคือจริงๆนมช็อกโกแลตถ้าเด็กกินอาจจะกินได้แต่ควรกินแบบเป็นของหวานมากกว่าคือนานๆกินทีไม่ใช่เป็นนมที่จำเป็นต้องกินทุกวันถ้าจำเป็นต้องกินทุกวันก็เลือกนมที่มันไม่โดนการปรุงแต่งหรือไม่ได้การใส่รสเข้าไปมากก็แปลว่านมเนี่ยจริงๆดีต่อสุขภาพแต่อย่าเลือกที่ปรุงแต่งอย่าเลือกที่น้ำตาลสูงถูกไหมคะนมข้นหวานอย่างเงี้ยนมของคุณเป็นนมแบบไหนใช่แล้วประเด็นคืออีกอันนึงคือเรากินอาหารสารอาหารครบไหมเพราะเด็กๆบางทีเขายังกินอาหารจานหลักได้ไม่ค่อยถึงใช่ไหมเพราะเขายังเคี้ยวได้ไม่ดีบ้างผักก็ยังไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ยกินนมก็จะได้สารอาหารแต่ถ้าเราโตขนาดนี้แล้วแล้วก็สมบูรณ์แล้วแล้วคุณไปแอดออนนมมันก็อาจจะเกินในปริมาณของแคลอรี่ได้ตอนจริงๆก็อยากถามเรื่องนมเหมือนกันนะคะเพราะว่า
พอมันมีกระแสเมื่อช่วงปีที่แล้วมากมายเลยเนาะว่าคุณภาพของนมหรือว่าคนไทยย่อยนมไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะถามว่าจริงๆแล้วอะค่ะนมเนี่ยมีประโยชน์อย่างที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าตอนเด็กเนี่ยโอ้โหต้องกินนมเยอะๆเท่านั้นถึงจะสูงถึงจะสุขภาพดีเลยอยากจะถามบนโต๊ะเนี่ยค่ะว่าจริงๆแล้วมันมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับนมที่เราจะต้องระวังหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้างไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอย่างที่อาจารย์บอกคอนเซปต์ไปอ่ะมันไม่ใช่ว่าดีหรือเลวแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเหมาะหรือไม่เหมาะกับคนคนนั้นเนาะเอาง่ายๆเลยนมวัวเนาะที่เราพูดถึงกันคำว่านมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามีนัยยะคือนมวัวนะครับหรือนมโคนะสดแท้ 100% นะหรือเปล่า อันเนี้ยจริงๆแล้วคุณค่าทางโภชนาการของนมเนี่ยมันสูงโดยเฉพาะโปรตีนนะครับแคลเซียมเนาะที่อยู่ในนมที่เราแบบมีความสำคัญโดยเฉพาะในวัยเด็กนะครับที่กำลังเจริญเติบโตนะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องพึงระวังในตัวนมวัวเองเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำตาลแลคโตสเนาะที่อาจจะมีปัญหาภาวะที่เราเนี่ยมีเอนไซม์ในการย่อยน้ำตาลแลคโตสเนี่ยได้ยากนะไม่ทนต่อน้ำตาลแลคโตสซึ่งมันจะไม่ใช่เรื่องของการแพ้นะคนส่วนใหญ่จะบอกแพ้นมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาไม่ได้แพ้ถ้าแพ้นี่คือแพ้โปรตีนในนมเลยแต่อันเนี้ยคือฉันไม่ทนต่อน้ำตาลแลคโตสคือเข้ามาในร่างกายฉันเมื่อไหร่ฉันไม่ทนเธอฉันถ่ายเธอออกไปเธอขับออกไปซะหรือมีปัญหาการท้องอืดท้องเฟ้อไม่สบายท้องมวนท้องเมื่อบริโภคนมวัวนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือเคซีนที่อยู่ในนมที่อาจจะแบบในนมวัวเนี่ยมันจะมีโครงสร้างโมเลกุลที่เป็น A1 ของเคซีนแล้วแบบร่างกายย่อยได้ยากมันไม่เหมือนแบบ A2 ในนมแพะแต่ในนมแพะมันก็ยังมี A1 อยู่แล้วก็มีแลคโตสอยู่ด้วยนะครับแล้วถ้าส่วนตัวอาจารย์เองดื่มนมวัวแล้วรู้สึกว่าไม่สบายท้องนะเพราะว่าฉันอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่มีปัญหาย่อยได้ไม่ดีแล้วอาจารย์ก็พยายามเลี่ยงแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่กินเลยนะไม่ใช่ 0% เลยถ้าไปกินโกโก้ช็อกโกแลตดาร์กช็อกโกแลตอะไรที่มีการมีส่วนผสมเล็กน้อยอาจารย์กินได้ปกติรู้สึกแบบโอเคดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาอันเนี้ยคุณก็ควรจะลดละเลี่ยงแล้วเปลี่ยนไปเป็นนมทางเลือกอื่นๆที่มีโปรตีนสูงมีแคลเซียมนะครับอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับบุคคลมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามานั่งถกกันว่าแบบสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีจริงๆแล้วมันดีสำหรับบุคคลที่เขารับได้ร่างกายเขารับได้ในการดื่มนมวัวก็ไม่เป็นปัญหาแต่บางคนรับไม่ได้ดื่มเข้าไปแล้วท้องอืดท้องเฟ้อหรือมีปัญหาในเรื่องของแลคโตสintolerance หรือเรื่องของฟู้ดที่เขามีปัญหาในเรื่องของ food sensitivity อย่างเนี้ยนะครับก็เป็นประเด็นนะที่คุณเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณแล้วต่อให้ดีแค่ไหนแต่ก็ไม่เหมาะสำหรับร่างกายฉันนะแล้วเราก็ต้องสังเกตภาวะร่างกายของเราเองด้วยโอเคงั้นก็จริงๆแล้วมันดีต่อสุขภาพแต่ว่ามันดีสำหรับตัวเราหรือไม่อันนี้ก็ต้องลองเช็คดูคือหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมมันกินแล้วมันมีอาการอย่างเช่นตอนเด็กไม่เห็นเป็นเลยแล้วตอนมาเป็นจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการย่อยสารแลคโตสเนี่ยเราพบได้ว่าคนไม่สามารถย่อยได้ถึง 75% เลยนะแต่ตอนทั่วโลกเลยนะ 75% แต่ตอนเด็กๆอาจจะย่อยได้คือถ้าเป็นทางการแพทย์เราแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกัน1ก็คือย่อยไม่ตั้งแต่เด็กอันนี้คือเป็นเรื่องของพันธุกรรมแล้วนะครับไม่มีเอนไซม์ตัวนี้อันที่2เป็น primary lactose deficiency ก็คือว่าตอนเด็กเรามีน้ำย่อยอยู่ยังย่อยได้แต่พอเป็นเด็กโตขึ้นมาหรือเป็นผู้ใหญ่เราอาจจะกินนมน้อยลงร่างกายผลิตเอนไซม์น้อยลงคุณก็เลยไม่สามารถย่อยสารนี้ได้และอันสุดท้ายคือ secondary นะครับ secondary เนี่ยอาจจะเกิดจากเรื่องของภาวะร่างกายที่มีมาก่อนเช่นเป็นภาวะลำไส้อักเสบหรือว่าเด็กๆเนี่ยเป็นติดเชื้อไวรัสโรตาแล้วมันทำให้เยื่อบุในผนังลำไส้เนี่ยไม่สามารถผลิตเอนไซม์ออกมาได้พอเกิดการอักเสบในลำไส้ผลิตเอนไซม์ตัวนี้ออกมาไม่ได้ก็เลยย่อยนมไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็น secondary อันเนี้ยถ้าไปแก้เรื่องของปัญหาไปแก้เรื่องของลำไส้แล้วลำไส้ดีขึ้นย่อยดีขึ้นก็สามารถกลับมากินนมได้อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าคุณมีคุณเหมาะไหมคุณเหมาะหรือเปล่ามันขึ้นกับคนถ้าไม่เหมาะก็อย่าไปกินนมปัจจุบันมันมีนมพืชนมอะไรเยอะแยะมากมายทางเลือกก็ไปกินอันนั้นแทนก็ได้ครับแต่อย่าบอกว่าอุ๊ยนมมันไม่ดีเลยต่อร่างกายไม่ใช่ต่อมาอยากพูดเรื่องประเด็นอาหารเสริมบ้างค่ะเพราะว่าเวลาพูดถึงทีไรเนี่ยก็จะมีคำถามมามากมายเสมอนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยเรื่องแมกนีเซียมนะคะ
หมอจิมมี่เคยออกมาพูดว่าจริงๆคนไทยขาดเยอะนะคะแต่ว่าก็มีคอมเมนต์บอกว่าคนไทยไม่ได้ขาดเยอะขนาดนั้นนะจริงๆเราไม่ต้องกินเสริมก็ได้สามารถกินจากอาหารก็เพียงพอแล้วก็เลยอยากจะมาถามอีกครั้งหนึ่งว่าเราขาดจริงไหมและเราจำเป็นจะต้องกินเสริมหรือเปล่าหรือจริงๆเราไม่ต้องเสริมแมกนีเซียมก็ได้ก็จริงๆเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่ละกันนะครับเนาะลองดูว่าอาหารที่คุณกินในแต่ละวันคุณค่าทางอาหารมันเพียงพอหรือเปล่านะครับแต่ละอาหารแต่ละชนิดให้คุณค่าทางอาหารที่ไม่เหมือนกันแต่คราวนี้ถ้าเอาความเป็นจริงในปัจจุบันผู้ใหญ่คนที่ทำงานอยู่อาหารที่คุณกินแต่ละวันเป็นยังไงคุณกินอาหารฟาสต์ฟู้ดคุณกินอาหารเร่งด่วนหรือไม่เอากลัวอ้วนไม่กินเลยดีกว่าสกิปมื้ออาหารไปเลยกินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวหรือไปกินชาลดน้ำหนักหรืออะไรก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องของคนในปัจจุบันที่ไม่ได้สนใจเรื่องของพฤติกรรมการกินหรือสารอาหารเนี่ยส่วนมากไม่ใช่แค่แมกนีเซียมที่ขาดเนาะขาดหมดเลยตัวอื่นก็ขาดไม่ใช่แค่เราไม่ต้องพูดเรื่องของแมกนีเซียมแต่ว่าปัจจุบันคนมาให้ความสนใจกับแมกนีเซียมเยอะแต่ก่อนคนก็พูดถึงเรื่องวิตามินดีขาดวิตามินดีเพราะเราไม่โดนแสงแดดถูกไหมครับเนาะตอนนี้วิตามินดีมันดรอปไปแล้วก็เลยมาเรื่องของแมกนีเซียมเพราะหลายคนกินแล้วเฮ้ยนอนดีกินแล้วไม่ปวดหัวลดไมเกรนผู้หญิงลดเรื่องของอาการปวดท้องประจำเดือนแต่จริงๆแล้วถ้าคุณลองย้อนกลับไปคุณไปตากแดดคุณก็ได้วิตามินดีคุณกินปลาซิวปลาสร้อยคุณกินอาหารเมล็ดทานตะวันหรือกินพวกปลาต่างๆพวกนี้ก็มีแมกนีเซียมเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็มาจบเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคุณอาหารการกินของคุณว่าคุณกินถึงหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันไม่ถึงจริงๆหรือว่ามันมีอาการของการขาดแมกนีเซียมลองกลับไปดูในวิดีโอก็ได้นะครับเนาะก็แมกนีเซียมในรูปแบบอาหารเสริมอาจจะเป็นออปชันหนึ่งที่เหมาะสำหรับในตัวคุณถ้าคุณคิดว่ากินไม่ถึงนั่นเองอันนี้ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ดีๆมันเป็นกระแสเนาะคือในทุกช่วงเวลามันก็จะมีกระแสอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อก่อนมันเป็นวิตามินดีช่วงนี้แมกนีเซียมปีหน้าอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะซึ่งจริงๆแล้วเราต้องมองสารอาหารเป็นองค์รวมนะคะว่าในแต่ละมื้อถ้าเรากินดีเรากินหลากสีมากเรากินโปรตีนถึงเรากินแป้งที่ดีเนี่ยเราก็น่าจะร่างกายเพียงพอแล้วแต่แค่เราอาจจะต้องเสริมในอะไรที่เรารู้ว่าเราขาดฉันอาจจะเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อเลยอาจจะต้องเสริมบางอย่างไหมหรือเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักจริงๆเราก็อาจจะต้องเสริมไฟเบอร์หรือเปล่านะคะฉะนั้นคิดว่าอันเนี้ยเคลียร์และชัดเจนเนาะว่าก็อาจจะขาดหรือไม่ขาดแล้วแต่คุณใช่อาจารย์มีข้อมูลเสริมให้นิดนึงจากการศึกษาวิจัยสำรวจเซอร์เวย์ระดับชาติที่ประเทศไทยนะครับเขาพบว่าการบริโภคอาหารที่เป็นแหล่งของแมกนีเซียมเนี่ยโดยเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยต่อวันเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ150ถึง220มิลลิกรัมต่อวันนะซึ่งตามเลคคอมเมนต์เนี่ยมันอยู่ที่350โดยประมาณแสดงว่าเรากินได้ประมาณ 50% ถึง 60% แล้วส่วนใหญ่เนี่ยโดย average เนี่ยขาดแต่มันก็จะมีคนบวกลบ SD ไงใช่แล้วคนที่อยู่บนนะเขาก็อาจจะแบบฉันกินเพียงพอนะก็ไม่จำเป็นต้องเสริมแต่ใครที่พร่องหรือขาดอันเนี้ยคุณจำเป็นที่จะต้องเสริมและมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์พฤติกรรมการบริโภคในแต่ละวันและแต่โดยงานวิจัยเนี่ยเขาเซอร์เวย์มาพบว่าประมาณ 5-60% คุณพร่องคุณขาดนะก็ลองเช็คตัวเองแล้วกันว่าอยู่ใน 50% ที่ขาดหรือ 50% ที่ไม่ขาดถูกต้องครับผมใช่ก็เข้าสู่ประเด็นเรื่องโอเมก้า 3 ค่ะอันนี้อาจจะไม่ใช่อาหารเสริมแล้วแต่เป็นไขมันดีที่หลังๆมาก็มีกระแสเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่ายังมีหลายคนเข้าใจผิดอยู่ว่าโอเมก้า 3 กับน้ำมันตับปลาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะใช่แต่คนไม่เข้าใจมันก็เป็นเมื่อวานเพิ่งโทรคุยกับเพื่อนเลยค่ะอ๋อนี่เรากินน้ำมันตับปลาอยู่ฮะนี่กินน้ำมันตับปลาหรือโอเมก้า 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากจะให้อธิบายนิดนึงว่ามันต่างกันยังไงแล้วอย่างโอเมก้า 3เนี่ยคนขาดเยอะ 50% เท่ากับแมกนีเซียมไหมคะจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าน้ำมันโอเมก้า 3เนี่ยแหล่งมันมาจากน้ำมันปลาก็คือตัวปลาหนังปลานะครับอันนี้คือแหล่งของโอเมก้า 3คือน้ำมันปลาส่วนน้ำมันตับปลาก็คือตับของปลาอันนี้เป็นแหล่งของวิตามินดีวิตามิน A ที่ตับสะสมไว้ไม่ใช่แต่ตับปลานะครับตับคนก็สะสมเหมือนกันนะแล้วถ้าเรากินน้ำมันตับปลาเราจะได้วิตามินดีนะวิตามิน A ที่เราตอนเด็กๆบางบ้านเนี่ยพ่อแม่ชอบเอาน้ำมันตับปลาใส่ช้อนมาก็โอ้โหบังคับให้กินในการเสริมภูมิคุ้มกันส่วนน้ำมันปลาเนี่ยก็คือเป็นแหล่งของโอเมก้า 3ถามว่าพอไม่พอก็ขึ้นอยู่กับแต่ละมื้อแต่ละเดย์แล้วว่าเราเนี่ยกิน
อาหารที่เป็นแหล่งของโอเมก้า3เพียงพอไหมโดยเฉพาะปลาถ้ากินปลาทุกวันเลยอาจารย์เอกราชกินปลาทุกวันอาจารย์ก็ไม่จำเป็นใช่แต่ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์กินปลาอะไรไม่ใช่แบบกินปลากระป๋องกินปลาแบบนึกออกไหมครับปลาตัวเล็กตัวน้อยปลาอะไรนะปลาจิ้งจ่างปลาจุงจิงมุงมิงเลยนะคือแบบว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เป็นแหล่งหรือเพียงพอมันก็จำเป็นที่จะต้องเสริมแล้วทุกวันเนี้ยอาจารย์ดูวันไหนที่ไม่ได้กินอาจารย์ก็จะหยิบเข้ามากิน fish oil ขึ้นมากินนะแล้วมันก็เติมเต็มตามไลฟ์สไตล์พฤติกรรมการบริโภคของเราในแต่ละวันโหเคลียร์ชัดมากค่ะ แล้วก็เวลาซื้อก็ซื้อให้ถูกนะคะมันอยากซื้อโอเมก้า3ไปซื้อน้ำมันตับปลาอันนี้ไม่ใช่นะคะรู้สึกชัดเจนมากเลยค่ะแล้วก็เพื่อปิดท้ายเนาะเพื่อให้คนเห็นภาพมากขึ้นนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดกันมาตลอดว่ากินเสริมในสิ่งที่เราขาดนะคะก็เลยอยากจะรู้ว่าหมอแต่ละท่านเนี่ยขาดอะไรกันบ้าง เพื่อเป็นตัวอย่างคือเลยอยากจะให้หมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะช่วยยกตัวอย่างหรือว่าเลือกอาหารเสริมมาขอสักคนละ2ตัวสำหรับร่างกายตัวเองที่เป็นอยู่ณขนาดนี้และสำหรับเป้าหมายสุขภาพตัวเองณวันนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำสำหรับคนอื่นใดแค่อยากจะฟังเรื่องราวของแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยเลือกทานอะไรเพราะอะไรนะคะเริ่มต้นที่ใครก่อนอาจารย์ก่อนเลยค่ะ ผมไม่อยากซ้ำคนอื่น ผมเป็นคนตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงานนั้นผมไม่ค่อยจะโดนแสงแดดเข้าไปอยู่ในที่ทำงานก็อยู่ในห้องไม่ค่อยจะโดนเพราะฉะนั้นวิตามินดีผมต้องทานแน่วิตามินดี3นะครับนะวิตามินตัวต่อไปที่ผมรับประทานคือวิตามิน B12 ถามว่าทำไมเนื่องจากผมเป็นคนทำงานหนักต้องใช้สมองใช้ต่างๆแล้วเราก็รู้แล้วว่าวิตามิน B นั้นไม่มีการเก็บสะสมในร่างกายถ้าคุณไม่ได้ทานคุณก็ไม่พอแต่เช้าเนี่ยอาหารที่กินทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ผมมองแล้วไม่ค่อยมีวิตามิน B เท่าไหร่หรอกนะครับผมก็กิน B12 เสริมเข้าไปโอเคค่ะหมอมี่ล่ะคะของหมอก็อันดับแรกก็คือจะเป็นโอเมก้า3คล้ายๆของอาจารย์ที่พูดไปก็คือเพราะว่าบางทีเราไม่ได้กินปลาทุกๆวันที่มากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีอาหารบางมื้ออาจจะมีความรู้สึกว่าอาจจะเริ่มทอดมากไปหรือมีอะไรมากไปหรือบางทีจะเป็นต้องเป็นแบบอาหารที่ไปกินข้างนอกกับเพื่อนๆอาจจะเป็นหมูกระทะบ้างอะไรบ้างที่มันทำให้เกิดการอักเสบง่ายก็เลยวันไหนที่คิดว่าจำเป็นก็คือแอดโอเมก้า3เข้าไปอันนี้ชัดเจนเนาะแล้วก็อีกอันนึงของผู้หญิงที่จะมีปัญหาของอาจารย์จะเป็นเรื่องบีของผู้หญิงจะขาดธาตุเด็กค่อนข้างบ่อยเพราะผู้หญิงเราแบบมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมอเองบางคนกินพวกเนื้อแดงไม่ค่อยถึงต้องยอมรับส่วนใหญ่กินเนื้อขาวเยอะธาตุเหล็กก็เลยมีปัญหาก็เลยต้องแอดออนธาตุเหล็กด้วยเหมือนกันแต่แอดออนก็ต้องมีการตรวจนะไม่ใช่กินไปเรื่อยๆใช่ค่ะโอเคก็คือว่าหมอมี่อาจจะขาดธาตุเหล็กก็เลยเสริมธาตุเหล็กเนาะแล้วก็ทุกครั้งถ้าเรารู้สึกว่าเราอาจจะกินไม่ได้ดีมากแล้วเพื่อช่วยลดการอักเสบก็เลยจะเสริมโอเมก้า3ใช่ค่ะอาจารย์เอกราชล่ะคะครับผมสำหรับอาจารย์เนี่ยตัวแรกเหมือนอาจารย์พันศักดิ์เลยก็คือวิตามิน D3 เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือไม่ค่อยโดนแดดแล้วอาหารที่เป็นแหล่งของวิตามิน D3 เนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับเนี่ยน้อยมากสมมุติเราบอกมีอยู่ในไข่แดงฟองนึงเนี่ยมีวิตามิน D3 อยู่ประมาณ20 IU ซึ่งมันเป็นวิญญาณของวิตามิน D3 วิญญาณของอาจารย์ก็เลยแบบโอกาสน้อยนะแล้วเราส่วนใหญ่ก็จะแบบพอไปเจาะเลือดตรวจแล้วปุ๊บมันก็จะมีปัญหาว่าเราพร่องเราต่ำก็จะมี D3 เสริมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือวิตามิน C ที่อาจารย์คิดว่าต่อให้เรากินผักผลไม้ชอบกินผักผลไม้อยู่แล้วเป็นประจำแต่โอกาสที่เราจะได้รับในโดสที่มันโดสสูงครับเพราะโดสทุกวันนี้ถ้าโดสตาม RDA เลยก็คือเราเรียก physiological dose คือร่างกายทำงานได้ตามปกติของร่างกายเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ100มิลลิกรัมถามว่าเรากินจากอาหารพอไหมพอแต่โดสที่เราจะให้ออกฤทธิ์เห็นผลในลักษณะของ pharmacological dose หรือโดสเป็นยาครับในการเสริมภูมิคุ้มกันของเราในการที่จะทำให้ผิวพรรณคอลลาเจนหรือแอนตี้ออกซิแดนต์ต่างๆเนี่ยดีลดอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยคือโดสมันแบบ500มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมอย่างเงี้ยคืออาจารย์ก็เลยจำเป็นต้องกินเสริมวันละประมาณ500มิลลิกรัมทุกเช้าอย่างเงี้ยโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่แบบ PM สูงแล้วมันเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำมันก็กินมื้อเช้าดื่มน้ำตามนะครับแล้วเราก็พร้อมแล้วอย่างน้อยฉันมีแอนตี้ออกซิแดนต์ที่จะไปไฟท์กับมลพิษนะหรือภาวะ
ต่างๆ ที่มีความเหนี่ยวนำให้เกิดอนุมูลอิสระหรือ oxidative stress ในร่างกายสูงขึ้น อาจารย์ก็กิน D3 และ C อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าบางทีบางคนคิดว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปว่า 100 มิลลิกรัมของวิตามินซีเนี่ยจริงๆมันเพียงพอนะสำหรับร่างกายเราแต่มันต้องดูที่ว่าเรากินเพื่ออะไรถ้าเราอยากจะได้เบเนฟิตแบบสุดๆเลยให้มันช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันได้มากๆหรือว่าช่วยเรื่องผิวบางทีมันอาจจะต้องกินในโดสที่สู โด ง ส ขึ้น ที่ มา สูงขึ้นถูกต้องครับ แต่ก็ยังอยู่ในโดสที่ปลอดภัยนะ เพราะอย.บ้านเราเนี่ยให้ในอาหารเสริมได้เนี่ยอยู่ที่ 1,000 ฉะนั้นต้องดูเป้าหมายด้วยว่าเรากินเพื่ออะไร ใช่แล้ว ทีนี้หมอจิมมี่ล่ะคะ ยากสุดเพราะทุกคนตัวผมเขาหมดแล้วไม่อยากให้ซ้ำคนอื่นก็ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับเนาะตัวแรกถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมอยากเสริมเรื่องของครีเอทีน เคจีนะ ใช่ด้วยความว่าหนึ่งเราเป็นคนออกกำลังกายนะครับเนาะอันที่สองเรื่องของครีเอทีนมันคือการเสริมสร้างพลังงานนะครับการพุชการออกกำลังกายต่างๆประสิทธิภาพการออกกำลังกายความทนทานและ recovery ก็จะได้ดีมากขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องคนส่วนมากคิดว่าเฮ้ยครีเอทีนมันคือคุณต้องออกกำลังกายคุณต้องยกเวทแต่มันคือเรื่องของสมองด้วยมันเป็นพลังงานที่ทำให้เราคิดได้ดีมากขึ้น bright ได้มากขึ้นนะครับเนาะส่วนอันที่สองก็คือแมกนีเซียมนั่นเองเราออกกำลังกายหนัก recovery การนอนการซ่อมแซมแมกนีเซียมก็สร้างพลังงานได้เหมือนกันเพราะว่าในร่างกายของเราแมกนีเซียมเป็นอะไรที่แบบใช้ในทุกโคเอนไซม์หมดเลยทุกอันต้องใช้แมกนีเซียมเพราะฉะนั้นเราขาดแมกนีเซียมประชากรคนไทย 50% เราเป็นหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยต้องกินแมกนีเซียมเสริมครับ โอ้ยดีจังเลยอ่ะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งอะค่ะจะได้ฟังคำแนะนำของคุณหมอต่อคนไข้แต่วันนี้ได้ฟังคำแนะนำของคุณหมอที่ใช้กับตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเวลาไม่มีจำกัดเนี่ยอยากจะคุยยาวมากๆเลย เพราะว่าจริง ๆคำถามเยอะมาก ๆ เลยค่ะรู้สึกว่าวันนี้เคลียร์ชัดเจนมาก ๆ นะคะอยากจะขอบคุณทุกคนที่สละเวลามานะคะแล้วก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นเรื่องอาหารการกินน้ำตาลหรือการกินแป้งที่ดีหมายความว่าอะไรหรือว่าวิธีการเลือกอาหารเสริมให้เหมาะกับตัวเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีอีก EP นึงนะคะให้รอติดตามได้เลยเพราะว่าอันนั้นสนุกไม่แพ้กันแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ